ลุยเลย ดูอ่อนแอเช่นนี้และขี้กล้าเช่นนี้ข้าเกรงว่าทิ้งกระบวนท่าเดียวก็จะทำให้เจ้าหวาดกลัวจนสิ้นสติในเมื่อเจ้ากลัวนอนคุกมากขนาดนี้เช่นนั้นก็อย่าโทษท่าอย่าคุกเข่าเหมือนคุกปลิ้งกินใจอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อีเทียนนับออกมาเผชิญความตายซะไม่อย่างนั้นสำนักชิงหยุนของข้าจะถล่มหมู่บ้านเทพิงทั้งหมดให้ราบเป็นนักลองอีเทียนอย่าแล้วมีคนมาหาเรื่องออกมาเผชิญความตายซะไม่อย่างนั้นสำนักชิงหยุนของข้ามีคนกำลังก่อเรื่องจะถล่มหมู่บ้านเทพิงทั้งหมดให้ราบเป็นนักลองนี่คือหมู่บ้านเทพิงหรือใช่ไหมล่ะพวกชาวบ้านนอกกลุ่มหนึ่งแค่เล่นกูเล็กๆน้อยๆผู้บำเพ็ญทุกคนก็ทำได้เจ้าถูกรังแกโดยพวกชาวบ้านนอกเหล่านี้น่าสมเพชอะไรเช่นนี้คำสั่งสอนของสิทธิพี่ถูกต้องแล้วไอโง่อีเทียนนั้นทำให้บริษัทของข้าเสียหายกว่า100 ล้านท่านต้องช่วยข้าแก้แค้นถูกต้องเลยบนเส้นทางบำเพ็ญเพียรอย่ารีบร้อนที่จะโอ้อวดเกินไปพวกเจ้าทั้งหมดก็แค่พวกชาวบ้านนอกที่โง่เขลาข้าจะสังหารคนทั้งหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เพื่อแก้แค้นให้พวกเจ้าที่อีเทียนนี่คือวัตถุเซียนทั้งหมดที่ท่านหลอมให้พวกเราทุกคนใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วนี่คือคราดก้าวซี่ผ่าสวรรค์แยกปฐพีด้วยการกวาดคราดเพียงครั้งเดียวมันสามารถทำลายภูเขาและหินให้แตกเป็นสิ่งๆได้ด้วยการโบกเบาๆมันสามารถไถนาได้ประมาณ100 กว่าเอเคอร์มันไม่มีอะไรเลยและอันนี้คือพัดกล้วยก้าวสวรรค์การโบกเพียงครั้งเดียวแบ่งแยกหยินหยางด้านหยินสามารถพัดพาไอเย็นเยือกจากก้าวบาดาลออกมาได้ด้านหยางสามารถพัดพาเพลิงแท้สมาธิออกมาได้ตราบใดที่ควบคุมมันได้อย่างเหมาะสมมันทำให้หนาวอบอุ่นและร้อนเย็นสบายสิ่งเหล่านี้เหมาะสมอย่างแท้จริงสำหรับชาวบ้านโรงงานศาสตราวุธองค์ตัดสำหรับการบำเพ็ญเพียรท่านเจ้าสำนักมีบางอย่างผิดปกติปูลิวและคนข้างนอกกำลังต่อสู้กันเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรโอ้ไม่นายเร็วเข้าไม่อย่างนั้นจะสายเกินไปเจ้าเด็กเหลือขอ3 คนฤทธิพิเศษการเคลื่อนย้ายในพริบตายกพื้นดินให้เหลือเพียงครึ่งผู้บำเพ็ญที่ต่ำกว่าระดับแก่นทองคำอาจจะไม่สามารถทำได้ด้วยซ้ำชายชราคนนี้เป็นอะไรกันแน่เกือบจะไม่ทันเวลาเพื่อมาดูการแสดงท่านผู้เฒ่าข้าขอเตือนท่านไว้อย่ามาขวางทางมิฉะนั้นหากสิทธิพี่ใหญ่ของข้าลงมือท่านจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะขอความเมตตาเจ้าเด็กเหลือขอ3 คนนี่มันเวลาเรียนนะตอนนี้พวกเจ้าอยากโดดเรียนหรือไงชายชราข้าก็เตือนท่านว่าอย่าขวางทางข้าถ้าท่านไม่ใส่หัวไประวังข้าจะทำให้ท่านเลือดออกตรงนี้เลยพวกเจ้ากำลังทำอะไรกันพวกเจ้ามาจากชั้นหรือไหนไม่สวมชุดสำนักและไม่เข้าเรียนแล้วก็ยินโทชมด้วยตอนนี้เป็นเวลาเรียนของสำนักนอนราบแล้วพวกเจ้าไม่รู้หรือไง
บำเพ็ญยาก็ยังแข็งและมุ่งมั่นพัฒนาทุกวันเจ้าเด็กลือขอ The film was แค่เห็นพวกเจ้าก็ทำให้ translated ข้ารู้แล้ว and narrated by M Media. พอได้แล้วแท้จริงแล้วภูเขาที่แห้งแล้งและภูน้ำที่อันตรายย่อมก่อให้เกิดผู้คนที่ดื้อรั้นชายชราอย่าคิดว่าเพราะทำกันแล้วข้าจะยอมผ่อนปรนให้ท่าน คนผู้นี้มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นปรมาจารย์แกนทองคำใครจะคิดว่าอยู่ในมือของท่านปู่หลิวเขาจะไม่ได้เปรียบเลย แค่มองปราดเดียวก็รู้ว่าเขาอยู่ในระดับแก่นทองคำการบำเพ็ญเพียรของลิงเอ๋อก็ไม่ต่ำเช่นกันใช่ไหมจริงด้วยสถานที่มงคลทางภูมิศาสตร์เช่นสำนักนอนรากของข้าบ่มเพาะผู้คนที่ล้วนเป็นอสูร ตายซะฝ่าวิอนันตกรวาลเจ้ากำลังทำอะไรนี่มันไม่จิตไม่กันเลยเป็นไปได้อย่างไรนี่คือพลัง 50% ของข้าเชียวนะชายชราคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยในหมู่บ้านเทพิงแห่งนี้พวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกันแน่ เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าสิทธิ์พี่ใหญ่ไม่ได้ใช้พลังทั้งหมด มันต้องเป็นเช่นนั้นสิพี่ท่านว่าคนอย่างอีเทียนสำนักที่เขาก่อตั้งขึ้นมามันจะมีอะไรดีๆได้บ้างท่านไม่จำเป็นต้องยั้งมือกำจัดพวกมันให้หมดไปเลยถ้าเจ้าไม่ขวัญแปลก็ไปฆ่าพวกมันซะพลังของเขา 50% แต่ข้ายังไม่ได้แต่ต้องเสื้อผ้าของเขาด้วยซ้ำข้าไม่สามารถยังรู้ความลึกของพลังเขาได้เลยชายชราผู้นี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ไป ไปเลย ลินเล่อเฉียวซงเฉิงเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ว่าบริษัทล้มละลายจริงๆใช่ไหมแล้วมาขอพึ่งพิงสำนักนอนรากของข้าใช่ไหม อีเทียน วันนี้พวกเราพาสิทธิ์พี่ใหญ่แห่งสำนักซิงหยุนมาด้วย ความผิดที่เจ้าดูหมิ่นสำนักซิงหยุนของข้าไปก่อนหน้านี้ ถึงเวลาที่ต้องชดใช้แล้ว ถูกต้องพวกสิทธิเพิ่มเขาสำนักก็เป็นแค่พวกมือใหม่ตัวเล็กๆจะมาเทียบอะไรได้กับสิทธิสำนักจริงดุนผู้นี้ที่ผมพ่อมานานหลายสิบปีได้หากเจ้าคุกเข่าขอความเมตตาเสียตอนนี้ข้าก็ยังสามารถให้โอกาสเจ้าได้เพื่อให้เจ้ากลับไปทำงานที่บริษัท ทำงานเยี่ยงวัวเยี่ยงม้าที่บริษัทข้าก็ยังคงเป็นแค่วัวหรือม้ากลับสู่บ้านเกิดเพื่อบำเพ็ญองค์ตักข้ายังสามารถนำสำนักนอนรากของข้าให้กลายเป็นสำนักที่ The ยิ่งใหญ่ film ที่สุด was ภายใต้สวรรค์ได้ translated บริษัทขยะ and ของเจ้า narrated by M จะมีแต่ Media. ฉุดรั้งข้าไว้ เจ้าคืออีเทียนใช่หรือไม่เจ้าที่แม้แต่พลังปราณดอกกายก็ไม่มีเป็นแค่ขยะเท่านั้นหากข้าไม่สามารถเอาชนะชายชราผู้นั้นได้ข้ายังจะเอาชนะเจ้าที่แม้แต่พลังปราณก็ไม่มีเจ้าขยะนี้ไม่ได้อีกหรือไอ้หนูตอนนี้ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วพวกเขาลงในข้อความเมตตาซะมิฉะนั้นข้าจะทำให้สำนักนอนราบต้องอัปเลิดอย่างแน่นอน เจ้าไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรที่อ่อนแอที่สุดในสำนักของข้าแต่เจ้ากลับเอาชนะพวกเขาไม่ได้ด้วยซ้ำเจ้ายังจะมาหยิ่งพยองอะไรอยู่ที่นี่อีก พลังปราณที่มีอุดมสมบูรณ์มันสามารถทำให้พวกเจ้าบ่มเพาะได้เพียงไม่กี่วันและแซงหน้าผู้อื่นที่บ่มเพาะมานานหลายสิบปีได้เมื่อครู่นี้เป็นเพียงความเข้าใจผิดของข้าเท่านั้นหากข้าใช้พลังทั้งหมดเจ้าจะไม่สามารถต้านทานสังกระบวนท่จากข้าได้อีเทียนเจ้าได้ยินหรือไม่เจ้าทำงานก็ไม่เอาไหนแถมยังมาบ่มเพาะเซียนที่นี่เจ้ามันก็แค่ขยะหมู่บ้านเทพิงแห่งนี้เป็นสถานที่มงคลตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆมันสามารถทำให้การบ่มเพาะของพวกเจ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วข้าจะให้โอกาสพวกเจ้ารีบออกจากหมู่บ้านเทพิงไปซะปล่อยที่นี่ไว้ให้พวกเราบ่มเพาะข้ายังสามารถไว้ชีวิตพวกเจ้าได้ อย่าทำเกินไปนักบรรพบุรุษของเราหลายชั่วอายุคนล้วนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ผิงตอนนี้ท่านกลับต้องการขับไล่พวกเราไปหรือไม่ต้องกังวลพวกนั้นต้องไปแต่เจ้าไม่ต้องร่างกายของเจ้าพิเศษเจ้าเป็นเจ้าหลงที่ยอดเยี่ยมการบ่มเพาะคู่กับเจ้าจะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของการบ่มเพาะอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนหากข้าสามารถถวายเจ้าแก่อาจารย์ของข้าได้เช่นนั้นข้าก็จะบรรลุความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ เจ้า ตอนนี้เจ้าถึงกับโลภอยากได้คนของข้าเลยหรือนั่นขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความสามารถหรือไม่ ไอ้หนูข้าให้โอกาสเจ้าแล้วแต่เจ้าไม่รับไว้เองเมื่อข้าปลดปล่อยอาวุธวิญญาณประจำกายของข้าหากเจ้ารู้สึกเสียใจในตอนนั้นมันก็จะสายเกินไปแล้วอาวุธวิญญาณประจำตัวทำไมมันถึงดูคล้ายกับของไร้ค่าในหมู่บ้านของเรา ไอ้หนูเจ้าคล้ายดูหมิ่นใครเขาหรือเรื่องปฐมกาลแห่งความโกลาหลนี้สามารถยิงพลังปราณจากฟ้าดินได้ทุกๆนิ้วที่มันกดลงไปมันจะเพิ่มน้ำหนักไปล้านปอนด์อีเทียนข้าจะรอดูเจ้าถูกเรื่องปฐมกาลแห่งความโกลาหลนี้จนกลายเป็นแอ่งเลือดไป
ให้ตายสิแรงกดดันที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้นี่คืออานุภาพของอาวุธจิตวิญญาณกำเนิดจริงๆหรือ อีเทียน ตอนนี้เจ้ารู้สึกเสียใจแล้วใช่ไหม ตอนนั้นเจ้าควรกลับไปที่บริษัทอย่างซื่อสัตย์แทนที่จะยืนกรานกลับมาบำเพ็ญเพียรดูเจ้าตอนนี้สิ ชีวิตของเจ้ากำลังตกอยู่ในอันตราย นี่มันอะไรกัน นี่ มันบังแสงอาทิตย์ของข้า เอาไปซะนี่ ศาสตราวุธวิญญาณประจำตัวนี้ไม่ควรจะทรงพลังมากหรือทำไมมันถึงเบาขนาดนี้ มันไม่มีพลังเลยแม้แต่น้อย ยังตาโอ้วดีฟรือสิบพี่เร็วเข้าข้าแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะเห็นท่านเป็นอีเทียน ให้กลายเป็น The ชิ้น film was เจ้ากลายโย translated เยอาวุธวิญญาณ and ประจำกายของ narrated ข้าหรือ by M Media. เจ้ากำลังหาที่ตาย แรงกดดันขนาดนี้ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับจิตวิญญาณไร้กำเนิดก็ยังยากที่จะต้านทาน เจ้าที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มบ่มเพาะกระดูกคงจะแตกและเส้นเอ็นคงจะขาดสะบั้น ถ้าเจ้ารู้ว่าวันนี้จะมาถึงทำไมตอนนั้นถึงทำแบบนั้น ถ้าเจ้ายอมกลับไปที่บริษัทของประธานเสียว และซื่อสัตย์เป็นผู้จัดการโครงการของเขา แม้ว่าจะลำบากและเหนื่อยหน่อย และโบนัสจะน้อยไปบ้าง อย่างน้อยเจ้าก็ไม่ต้อง ถูกบทขยี้จนกลายเป็นกองเนื้อใช่ไหม ยังไม่แน่ชัดว่าใครจะอยู่ใครจะตาย เจ้ายังมีแรงมาโอ้วดีฟรือดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำไป อีเทียน ข้าแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นเจ้า ถูกพลังอันมหาศาลมีบทขยี้จนกลายเป็นแอ่งเนื้อ พลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ พวกเราอยู่ห่างไกลขนาดนี้ แต่ก็ยังสัมผัสได้ถึงแรงกดดัน อีเทียน เขาตายแน่นอน อีเทียน เดิมทีเมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ของเรา ข้าสามารถขอร้องประธานเสี่ยวได้ เพื่อให้นายกลับไปทำงานที่บริษัทของเขา แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะประเมินตัวเองสูงเกินไป และหาเรื่องตาย ดี แกทำให้ประธานเสี่ยวสูญเสียไป100 ล้าน ไปลงนรกและสำนึกผิดซะ ข้าคิดว่า เจ้าต่างหากที่ควรจะไปลงนรก ทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลย มีแค่นี้เองหรือ นี่ไม่ใช่อีเทียนหรือข้าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งเสียอี อีเทียน นี่คือทั้งหมดที่เจ้ามีหรือ นอกจากการโอ้อวดแล้ว เจ้าทำอะไรได้อีก อีเทียนคนไร้ค่าอย่างเจ้า ยังคงโน้มตัวเองด้วยความคิดที่ว่า จะเข้าสำนักเซียนเพื่อบ่มเพาะแถมยังอ้างว่าจะเป็นสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลวไหลสิ้นดี หน้าหัวเราะสิ้นดี ภายใต้อาวุธวิญญาณประจำกายของข้าการโต้านอันน้อยนิดของเจ้าก็เหมือนมดที่พยายามขยับต้นไม้อีเทียนรอดูธุรกรรมปฐมกาลแห่งความโกลาหลของข้าจะบทยีจนแหลกเป็นผุยผง นี่ นี่อาวุธวิญญาณประจำกายของข้าหายไปไหนข้าไม่รู้กุญแจทองคำพัฒนาการปฐมกาลของข้าทุ่งเชียงคุณของข้าหายไปไหนยาอายุวัฒนะของข้าอยู่ไหนสมบัติพิเศษของข้าอยู่ไหนให้ตายสิเข็มขัดของข้าอยู่ไหนเร็วๆเบียนหัวเพราะเข็มอีเทียนเจ้าทำอะไรกับข้ากันแน่ เขาเพิ่งฝึกฝนมาได้แค่10 กว่าวันไม่ใช่เหรอ เขาจะมีพลังขนาดนี้ได้อย่างไร แถมยังยึดอาวุธวิญญาณประจำตัวของท่านไปได้อีก ต้นซวยหลิวเจ้าไม่ได้บอกว่าเจ้าเป็นสิทธิพี่ใหญ่ของสำนักชิงหยุนหรือเจ้าไม่ใช่ผู้บ่มเพาะระดับแก่นทองคำหรือเหตุใดเจ้าถึงจัดการคนไร้ค่าไม่ได้ด้วยซ้ำแถมอาวุธวิญญาณประจำกายของเจ้ายังถูกแย่งชิงไปอีกอีเทียนอาวุธวิญญาณประจำกายนี้อาจารย์ของข้าเป็นผู้มอบให้เจ้ากล้ายึดอาวุธวิญญาณของข้าไปได้อย่างไรสำนักชิงหยุนจะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอนนี่มันอะไรกันถึงนี้ยามามันยังไม่ดีเท่าสิ่งที่หลานชายของข้าฝึกฝนเลยด้วยซ้ำยาเม็ดเสริมแกนแท้ของข้า นี่คือ อาวุธจิตวิญญาณกำเนิดนั่นหรือ ดูจากฝีมือที่หยาบกร้านแล้ว มันยังไม่ดีเท่าคราดของเราเลย เจ้าต้องการมันหรือ เอาไปเลย มันพังแล้ว อาวุธวิญญาณประจำกายของข้านี่มันอะไรกันอีกแล้วของพวกนี้แม้แต่คนเก่งขยะก็ยังไม่ต้องการ The film was translated and พวก narrated เขา by ที่ยากจ M นและผู้นำที่ Media. โหดร้ายย่อมก่อให้เกิดผู้คนที่ดื้อรั้น
แค่บอกว่าหมู่บ้านไทผิงไม่ต้อนรับพวกเจ้า พวกเจ้าต่างหากที่ยืนกรานจะมา ในเมื่อพวกเจ้ามาแล้วก็ทิ้งข้าผ่านทางไว้หน่อยเถอะ พวกมันเป็นพวกโจรปล้นทั้งหมด พวกโจร พอได้แล้ว ในเมื่อเจ้าเป็นเช่นนี้ก็อย่ามาโทษข้า3 วันต่อมาสำนักเซียนทั้งร้อยจะจัดการประชุมทดลองทั้งร้อยสำนักจะเข้าร่วม เจ้ากล้าที่จะตั้งเป้าโจมตีสำนักชิงหยุนของเราหรือในการประชุมทดลองสำนักนอนราของเจ้าก็เตรียมตัวถูกทำลายล้างได้เลย การรวมพลทดลอง เจ้ายังไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้ด้วยการฟื้นคืนของพลังปราณสำนักองค์พ่อจำนวนมากขึ้นได้ที่กำเนิดขึ้นทั้งราชคูจะต้องเข้าร่วมในเรื่องนี้การชุมนุมทดสอบเจ้ากล้าตั้งเป้าหมายมาที่สำนักชิงหยุนของเราที่หรือในการชุมนุมทดสอบนี้สำนักนอนราของเจ้าจะมีแต่ทางตันเท่านั้น ข้าไม่ได้พุ่งเป้าไปที่สำนักชิงหยุนของพวกเจ้า ข้าหมายถึงพวกสำนักเซียนร้อยสำนักทั้งหมดล้วนเป็นมือใหม่ทั้งหมด เจ้า สำนักที่ใหญ่โตอย่างสำนักชิงหยุนของพวกเจ้าจำนวนมากมายขนาดนี้ผู้เชี่ยวชาญที่ผลิตออกมาก็ไม่มีอะไรพิเศษ เช่นนั้นแล้วพวกที่เรียกกันว่าสำนักเซียนร้อยสำนักก็ควรจะเป็นมือใหม่ทั้งหมดด้วย ในเมื่อพวกเจ้าต้องการท้าทายสำนักนอนรากของข้าเช่นนั้นข้าอีเทียนขอรับคำท้า ดีทิ้งตอนนั้นท่านอาจารย์ของข้าก็จะลงมือด้วยข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าวิเทียนเป็นแค่ผู้ฝึกตนมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มบำเพ็ญจะสามารถพลิกโลกได้ ข้าจะบอกให้เซาอีเทียนได้พยองไปอีกไม่กี่วันเถอะ ถึงตอนนั้นในการประชุมทดสอบ ข้าจะทำให้เจ้าพินาศไปกันเถอะ ไปกัน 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 ช้าหน่อยที่ทางเข้าหมู่บ้านมีหมาอยู่ ยอดเยี่ยม ถึงเวลาที่จะได้เห็นแล้ว ว่าชาวบ้านบำเพ็ญอมตะมานานแค่ไหนแล้ว และพวกเขาไปถึงระดับใดแล้ว นี่คือการรวมพลทดลองนี่เอง พี่อีเทียนดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีโต๊ะลงทะเบียน ท่านเจ้าสำนักพวกเราจะไปลงทะเบียนก่อนท่านรออยู่ที่นี่สักครู่ เอาล่ะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะนี่คือการชุมนุมทดสอบผู้บำเพ็ญเซียนพวกเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาหน้าเป็นแรงงานต่างถิ่นใช่ไหม พวกเรามาจากสำนักนอนลากและพวกเราได้รับเชิญให้เข้าร่วมการชุมนุมทดลอง สำนักอะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนข้าบำเพ็ญเซียนมาหลายสิบปีแล้วและข้าก็ไม่เคยเห็นชื่อสำนักที่บ้านนอกขนาดนี้ข้าคิดว่าพวกเจ้าเป็นแค่แรงงานต่างถิ่นจากชนบทใส่หัวไปรีบออกไปซะอย่ามาอยู่ที่นี่ทำตัวหน้าไป นี่มันเกินไปจริงๆ ปรมาจารย์บำเพ็ญเพียรของพวกเขาเหล่านี้ พวกเขาไม่แตกต่างเลย จากซ่งเฉิง พี่อีเทียน พวกเจ้า2-3 คน ในฐานะตัวแทนของสำนัก ปกติแล้วติดตามสิทธิพี่ของพวกเจ้าไม่บำเพ็ญเพียรอย่างเหมาะสม ก็เรื่องหนึ่ง แต่พวกเจ้ากลับตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก และไม่เคารพผู้บำเพ็ญเพียรรุ่นอาวุโส พวกเจ้าลืมกฎของสำนักเราไปแล้วหรือ วันๆเอาแต่ พวกเจ้าเอาแต่เย้อเย้ยผู้อื่น ลองถามตัวเองดูสิ พวกเจ้าเคยสร้างประโยชน์ให้กับสำนักบ้างหรือไม่ จงสำรวจตัวเอง พวกเจ้าเคยพยายามหรือไม่ พวกเจ้าเคยดิ้นรนหรือไม่ พวกท่านมีใจทั้งหมดและมุ่งมั่นเต็มที่ เพราะต้องการบำเพ็ญเซียนใช่ไหม ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ด้วยทักษะการบำเพ็ญเพียรที่ยังไม่สมบูรณ์ พวกเจ้ายังคงไม่เคารพเพื่อนร่วมสำนัก และดูถูกพวกเขา พวกเจ้าเลวว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีก หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ข้าในฐานะเจ้าสำนัก จะต้องรู้สึกอับอายแทนพวกเจ้า หากมีครั้งหน้าอีก พวกเจ้าทั้งหมดจะถูกขับไล่ออกจากสำนัก เจ้าสำนักของพวกเจ้าเข้มงวดจริงๆอะไรนะนั่นไม่ใช่เจ้าสำนักของพวกเจ้าหรือข้าไม่รู้จักเขาไม่ใช่เจ้าสำนักของเจ้าหรือเด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ รู้สึกดีจริงๆที่ได้ด่าพวกเขาไป พี่อีเทียน เมื่อครูท่านเล่นกลกับพวกเขาเช่นนั้น ท่านไม่กลัวว่าพวกเขาจะเพ่งเล็งพวกเราหรือ มีอะไรต้องกลัวกันเล่า พวกไร้ประโยชน์ตัวเล็กๆเหล่านั้น ข้าไม่เคยเห็นพวกเขาอยู่ในสายตาเลย ถึงแม้ว่าข้าจะนำชาวบ้านบำเพ็ญเพียรได้เพียงไม่กี่วัน The film was แต่หมู่บ้าน translated ไทผิงอุดมไปด้วยพลัง and ปราณ narrated by M Media. การบำเพ็ญเพียรที่นั่น1 วันเทียบเท่ากับ100 ปีในที่อื่น คาดว่าพวกเขาน่าจะแซงหน้า
สำนักเซียนส่วนใหญ่ไปแล้วใช่หรือไม่ อีเทียนเจ้าถึงกับผ่าก้มควรแก้อ่อนแอป่วยและพิการของเจ้าคนนี้ และเพิ่งก่อตั้งสำนักเพื่อเข้าร่วมการชุมนุมทดสอบนี้เลยหรือ ลินเล่อเล่อเฉียวซงเฉิง เจ้าสองคน ช่างเหมือนผีที่ตามหลอกหลอนจริง อีเทียน เจ้าคงยังไม่รู้สินะซ่งเฉิง ได้ถูกเซียนผู้ทรงเกียรติรับไปแล้ว ในฐานะสิทธิ์ปิดประตู ยิ่งกว่านั้นเขายังใช้เงินหลายร้อยล้าน เพื่อซื้อยาอายุวัฒนะบำรุงกาย ตอนนี้เขากลายเป็นปรมาจารย์ระดับแก่นทองคำแล้ว ๆ ระดับแก่นทองคำช่างน่าสะพรึงกลัวจริง นี่คืออีเทียนฝีมือของเขาดูธรรมดาแต่เขากลับทำให้พวกเจ้าหวาดกลัวได้ถึงขนาดนี้น่าอายจริงๆคำสั่งสอนของท่านอาจารย์ถูกต้องแล้วอีเทียนผู้นี้โกตั้งสำนักนอนรับอะไรนั้นแล้วตอนนี้คิดว่าตัวเองไร้เทียมเท่าแล้วหรือท่านอาจารย์ท่านต้องแก้แค้นให้ข้าถูกต้องครับท่านอาจารย์เป็นเด็กคนนี้แหละอาศัยหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ที่มีพลังปราดอุดมสมบูรณ์เขาได้เรียนรู้คาถาเล็กๆน้อยๆและกลายเป็นคนไร้กฎหมายเขายังเอาของวิเศษที่ท่านให้ข้าไปท่านต้องไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆเด็ดขาดสำนักนอนรับอะไรกันข้าไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำดูหลักฐานของสำนักจิงหยุนของข้าแค่ส่งผู้บำเพ็ญเซียนคนใดออกไปก็สามารถทำลายพวกเขาได้อย่างไม่ได้ชายชราผู้นี้ไม่จำเป็นต้องลงมือด้วยซ้ำอีเทียนเจ้าคิดว่าถ้าเจ้าไม่กลับไปที่บริษัทเจ้าจะสามารถคุมคู่ข้าได้หรือข้าจะบอกให้ตระกูลเชียวของข้าไม่ต้องการบริษัทนั้นอีกต่อไปแล้วตอนนี้มันคือยุคของผู้บัมพาแม้ว่าข้าเชียวซ่งเฉิงจะบัมพาเซียนข้าก็จะยังอยู่เหนือเจ้าอยู่ดีเช่นนั้นเขาก็คืออีเทียนเขาแค่อ่านชื่อเจ้าสำนักมาหลอกข้าเมื่อการชุมนุมทดสอบเริ่มต้นขึ้นข้าจะทำให้เขาตายด้วยมือของข้าเพื่อระงับความแค้นในใจ พี่อีเทียน มันยังไม่ทันเริ่มเลย ท่านก็กลายเป็นเป้าหมายของการวิจารณ์สาธารณะ การชุมนุมทดสอบเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อสนักต่างๆเข้ามาพวกเขาได้ลงนามในสัญญามรณะแล้วในระหว่างการชุมนุมทดสอบแต่ละคนสามารถเลือกคู่ต่อสู้ของตนได้เพื่อจัดอันดับเพราะสำนักผู้แพ้จะอยู่ภายใต้ความเมตตาของผู้ชนะเมื่อรับคำท้าแล้วจะไม่สามารถเสียใจภายหลังได้มิฉะนั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานจากผลกรรมของวิธีแห่งสวรรค์ ๆ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีความหนาวเย็นแล่นไปตามสันหลัง ท่านอาจารย์หมู่บ้านเททิ้งอุดมไปด้วยพลังปราณตราบใดที่เราเอาชนะพวกเขาได้เขาไปตั้งมั่นในหมู่บ้านเททิ้งและบำเพ็ญเพียรความพยายามของเราจะให้ผลลัพธ์เป็น2 เท่าอย่างแน่นอน หมู่บ้านที่ผิงเป็นที่ดินบรรพบุรุษของเรา ท่านจะมายึดครองเพราะแค่พูดไม่ได้ ถูกต้องบรรพบุรุษของพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคนทำไมเจ้าถึงจะได้มันไปเพียงเพราะเจ้าต้องการ ข้ารู้แล้วว่าเจ้าเท่ามีเจตนาร้าย เจ้ากำลังโลภในพลังปราณอันอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านเทพผิงของเรา อีเทียนหากเจ้าไม่เต็มใจที่จะรับคำท้าก็ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามทุกคนในสำนักนอนราจะต้องทำลายการบำเพ็ญของตนเองและจะไม่มีวันบำเพ็ญเสี้ยนอีกตลอดไป ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก ยุคแห่งการบำเพ็ญเพียรมาถึงแล้ว หากเราทำลายพลังบำเพ็ญเพียรของตนเอง เราจะไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของพวกเขาหรือ ในเมื่อพวกเจ้าทั้งหมดโลภในหมู่บ้านเทพผิงของข้าเช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าที่ข้าต้องการบางสิ่งจากพวกเจ้า ใครบอกว่าข้าไม่กล้ารับคำท้า อีเทียนสำนักที่เจ้าพ้นก่อตั้งยังคิดจะท้าทายสำนักชิงยุนที่มีหลักฐานอเล็กซิงรูนั่นไม่ใช่ทางตันหรอกหรือ สำนักนอนรากของข้ารับคำท้า อย่างไรก็ตามสำนักชิงหยุนของพวกเจ้า ไม่คู่ควร อีเทียนเจ้ากล้าดูถูกสำนักชิงยุนของเราได้อย่างไร ข้าไม่ได้ดูถูกสำนักชิงหยุนของพวกเจ้า แต่ข้ากำลังดูถูก พวกเจ้าทั้งหมด วันนี้ข้าอีเทียน ขอท้าทายร้อยสำนักเซียน พวกเจ้าทั้งหมด เข้ามาพร้อมกันได้เลย อิงโซวด้วยพลังของคนเพียงคนเดียวท้าทายรอสนักเซียนอีเทียนเจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไปจริง ไม่ว่าข้าจะมีพลังนี้หรือไม่ พวกเจ้าก็จะรู้ในไม่ช้า หากข้าแพ้ ข้ายินดีทำลายพลังบำเพ็ญเพียรของข้า และยกดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ หากข้าชนะ พวกเจ้าทั้งหมด จงมอบตราประทับเจ้าสำนักของพวกเจ้ามา ๆอิงโซวฮังบวยแห่งสำนักสวินเทียนขอรับคำท้าเป็นเจ้าเด็กคนนี้เองที่เมื่อคู่แอบอ้างเป็นเจ้าสำนักและทำให้พวกเราขายหน้าวันนี้ชายชราผู้นี้จะแสดงให้เจ้าเห็นอะไรบางอย่าง สำนักเสวียนเทียนของเจ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญแล้วหรือ ข้าขอแนะนำให้เจ้าส่งคนอื่นมา ด้วยพลังบำเพ็ญเพียรของเจ้า
เจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะถูกสังเกต หาที่ได้บุคคลผู้นี้คือสิทธิเอกของสำนักสวินเทียนสิทธิเอกการบ่มเพาะของเขาได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของขั้นจิตวิญญาณแล้วคราวนี้เจ้าตายแน่นอน อีเทียน คงจะพยองได้อีกไม่นานหรอก ที่หลัง คอยดูว่าเจ้าจะยังหัวเราะได้ไหม เช่นนั้นก็เป็นระดับเป็นวิญญาณ เช่นนั้นข้าคงต้องส่งคนที่มีพลังบำเพ็ญเพียรผู้ที่อ่อนแอที่สุดของสำนักออกไปมิฉะนั้นการโจมตีเดียวจะทำลายวิญญาณเจ้า และเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นเท่าฐาน ท่านปู่ทวดทำไมท่านไม่ไปล่ะ จะว่าอะไรนะ ท่านปู่ทวดถึงตาของท่านแล้วที่จะต้องสู้ เอาล่ะ อีเทียนเจ้าดูถูกข้าหรือ ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้า ด้วยพลังบำเพ็ญเพียรแบบเจ้า ในสำนักนอนราบของเรา แม้แต่สัตว์วิญญาณเสี่ยวหวงของเรา ก็สามารถเอาชนะเจ้าได้ในการโจมตีเดียว ดังนั้น การส่งท่านปู่ทวดไปสู้ ข้ากำลังให้เกียรติเจ้าอย่างมากแล้ว เจ้าอีเทียนวันนี้ไม่จำเป็นต้องมีใครลงมืออีกข้าหันไว้จะทำลายด้วยตัวคนเดียวสำนักนอนราทั้งหมดของเจ้า พวกเรากลัวมากเลย เอาชนะท่านปู่ทวดให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน เพราะมันตนเองสูงเกินไปถึงกับส่งชายชราที่เดินยังไม่ตรงออกมาดูเหมือนว่าสำนักนอนราบนี้จะไม่มีผู้เชี่ยวชาญจริง ชายชราผู้นี้ทำไมถึงมีกลิ่นเหมือนคนแก่ เขาคงไม่กลัวจน อุจจาระราดหรอกนะ The film was translated Etienne, and Etienne. narrated by M. ๆเจ้าช่าง Media. เหี้ยมหมดนะเจ้าถึงกับเรียกท่านทวดของเจ้าขึ้นมาบนเวทีเพื่อให้มาตายยังจำเป็นต้องแข่งขันกันดีหรือนี่คือหอคอยวัฏสงสารเมื่อถูกดึงเข้าไปแล้วผู้ที่ต่ำกว่าขอบเขตเป็นวิญญาณภายใน3 ลมหายใจพลังวิญญาณจะสลายไปภายใน10 ลมหายใจพวกเขาจะกลายเป็นธุลีพวกเจ้าทั้งหมดตายแน่นอนนี่คือศาสตราองค์ตาอีเทียนเจ้าตายแน่นอน เจ้าหนูทำไมเจ้ายังไม่เริ่มอีกข้าไม่ดีใจอยู่แล้วพวกเจ้าผู้บำเพ็ญเพียรพวกเจ้าเป็นแค่ดีแต่พูดหรืออาวุธสินอะไรกันข้าคิดว่าไม่มีอันไหนดีเท่าพวกของข้าเลย เจ้าคุณแกกล้าได้ยังไงมาดูถูกข้าตายซะเมื่อเจ้าถูกดูดเข้าไปในหอคอยวัฏสงสารแล้วข้าอยากจะเห็นว่าปากของเจ้าจะยังคงแข็งกร้าวเช่นนี้หรือไม่ พวกเดียวจะสู้หอคอยวัดสงสารได้หรือ อีเทียน นี่คือราคาของความเย่อหยิ่งของเจ้า ที่หลัง ก็แค่จำไว้ว่าให้ไปเก็บเท่ากระดูกของปู่ทวดเจ้าด้วย อีเทียนเจ้าไม่ได้พาทุกคนแก่และผู้หญิงตรงนี้มาร่วมการชุมนุมทดสอบหรือข้าคิดว่าเจ้าจงใจฆ่าคนเพื่อชาคงประกันเสียอีกดูสลื่นนี่เป็นไปได้อย่างไร นี่ ของไรประโยชน์นี่คืออะไร หอคอยวัฏสงสารของข้าเป็นไปได้อย่างไรนี่คือศาสตราองค์ตาผู้เชี่ยวชาญทั่วไปไม่สามารถต้านทานมันได้เลยทำไมมันถึงได้พ่ายแพ้ไปอย่างไม่น่าเชื่อยิ่งไปกว่านั้นมันยังถูกทำลายโดยชายชราคนหนึ่ง เจ้ากินข้าวมาหรือเปล่าพลังของเจ้าช่างน้อยนิด เจ้าผู้มีคุณธรรมสามารถถูกฆ่าได้แต่จะถูกดูหมิ่นไม่ได้อีเทียนเจ้ากล้าได้ยังไงปล่อยให้ผู้ตายบังคับบัญชาของเจ้าดูถูกผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเป็นวิญญาณ ท่านปู่ทวดของข้าพูดถูก พวกนี้ทั้งหมดเป็นคนแก่ที่ใกล้ลงแล้ว แต่พวกเจ้ายังเอาชนะพวกเขาไม่ได้เลย กล้าดียังไง มาบำเพ็ญเพียรสู่ความเป็นองค์ตา เจ้ากล้าได้ยังไงมาดูถูกข้าผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ
สามารถทุกข้าได้แต่จะถูกดูหมิ่นไม่ได้อีเทียนพวกเจ้าทั้งหมดช่างทำเกินไปจริง แค่นี้ก็รับมือไม่ไหวแล้วหรือข้าเห็นว่าพวกเจ้าทั้งหมดไม่เก่งในการบำเพ็ญเพียรสู่ความเป็นอมตะและความอดทนของพวกเจ้าก็ยังแย่มาก ๆอีเทียนข้าจะสู้กับพวกเจ้าจนตายชายชราตายซะ The film was translated and narrated by M Media. ช้าเกินไป ข้ายังไม่ได้ออกแรงเลยด้วยซ้ำและเขาก็ถูกโค่นลงแล้ว เป็นไปได้อย่างไรกัน วิชาเคลื่อนไหวที่น่าอัศจรรย์นี้สำนักที่ไม่โดดเด่นนี้จะมีปรมาจารย์เช่นนี้ได้อย่างไรชายชราที่ทำไรทำนาผู้นี้เกิดได้เข้าถึงได้น่าเกรงขามขนาดนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าฮันเว่ยปรมาจารย์ขั้นจิตวิญญาณผู้นี้ก็มีข้อบกพร่องบางอย่าง ข้าบอกพวกเจ้าทั้งหมดแล้วพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้แต่เจ้ากลับไม่เชื่อต่อไปใครอีกที่กล้าท้าทายสำนักนอนรากของเรา ถ้าเล่นเป็นแห่งสำนักเซียวเยาขอท้าทายสำนักนอนแรบข้าไม่เชื่อกุ้งชัยชราและหินชราจะสามารถเอาชนะข้าปรมาจารย์ขอบเขตพันสุญญตาได้จริง ขอบเขตกลั่นสุญญตาข้าขอแนะนำพวกเจ้าทุกคนว่ารีบไปหาอาจารย์ที่แท้จริงเสียแค่คนไร้ประโยชน์อย่างเจ้าศิษย์สำนักนอนราบของเราด้วยการเคลื่อนไหวแบบสบายๆเจ้าก็จะทานทนไม่ได้ ๆอีเทียนในบรรดาสำนักของธนับไม่ถ้วนมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่กล้าดูหมีปรมาจารย์ขอบเขตพันสุญญตาคือเจ้ามาดูกันว่าความเยือกเย็นของเจ้าจะอยู่ได้นานแค่ไหน อีเทียน บางทีเจ้าอาจจะยังไม่รู้สิทธิพี่หลินปินไม่ใช่แค่ปรมาจารย์บำเพ็ญเพียรเท่านั้น แต่ยังเป็นปรมาจารย์แห่งวิถีกระบี่ด้วย เมื่อกระบี่สิงยุนถูกชักออกมาแล้ว มันจะไม่กลับเข้าฝากจนกว่าจะได้ลิ้มรสเลือด วันนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องถึงการอวสานอย่างแน่นอน ข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าทั้งหมดยอมแพ้แต่ดูดีหมู่บ้านที่ไม่ได้บำเพ็ญเพียรมานานจะสามารถสร้างปรมาจารย์แบบไหนได้ขอบเขตพันสุญญตานี้หาได้ยากในโลกนี้ยิ่งไปกว่านั้นยังทุศาสตราอุตะพวกเจ้าคงจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกธนูเจาะหัวใจนับไม่ถ้วนด้วยน้ำมือของเลนเพน เจ้ากำลังกล่าววาจาโอ้อวดอันใดอยู่กลั่นสุญญตาอันใดศาสตราศักดิ์สิทธิ์อันใดในความเห็นของข้ามันเทียบไม่ได้กับของสำนักนอนราบของเรา เจ้าหนุ่มเจ้ายังกล้าพูดจาโอ้อวดเช่นนี้อีกหรือข้าอยากจะเห็นเจ้าพักคักเหล่านี้จากหมู่บ้านของเจ้าจะสามารถต้านทานศัตรูแต่ของข้าได้อย่างไรกระบี่สิงห์ดุนจับโอ The film was translated and narrated by M Media. ข้าจะไปเอง ทุกเพียงเจ้าพักคักเจ้ากล้าต้านศัตรูมาแต่ของข้าชื่อหรือดีวันนี้ข้าจะให้เจ้าได้สัมผัสความรู้สึกทุกธนูเจาะหัวใจนับไม่ถ้วน ศาสตราอมตานใดนี่มันก็แค่เศษเหล็กกองหนึ่งไม่ใช่หรือ ประมาณตนเองสูงเกินไปลินพินเป็นปรมาจารย์แห่งวิธีกระบี่จิงหยุนเป็นศาสตราจารย์ที่สูงส่งยิ่งกว่าในบรรดาคนดุนยาวมีน้อยคนนักที่จะต้านทานเขาได้คนที่เพิ่งเข้าสู่สำนักองค์แต่ทุจบต้องการต้านทานเขาหรือวันไปเถอะ อีเทียน เจ้ากำลังล้อเล่นหรือ เจ้าคิดว่านี่คือหมู่บ้านของเจ้าที่เจ้าทำนาและไปตลาดหรือไง ใครๆก็สามารถคว้าจอบมาอันหนึ่งแล้วเข้าร่วมการต่อสู้ได้หรือ กลับไปเสียแต่เนิ่นๆแล้วเป็นลูกจ้างบริษัทที่ดีที่มาถึงจุดนี้ในวันนี้เจ้าคนไร้ค่ายังกล้าฝันที่จะบ่มเพาะเสียดีหรือเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะสามารถทักคู่เหล่านี้ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับเจ้าได้ ศาสตราอมตะรึของพังๆนี่น่าหรือหากเจ้านำมันมาที่หมู่บ้านของเราแม้แต่สถานีรีไซเคิลเศษเหล็กก็ยังไม่ต้องการมันและเจ้ายังกล้า
นำมันมาอวดในงานชุมนุมประลองนี้อีกหรือ ยังกล้าพูดจาแข็งกร้าวอีกหรือเหมือนกระบี่คืนสู่ต้นกำเนิดสมกับที่เป็นกระบี่ชิงหยุนคงคิดยิ่งหนักพร้อมด้วยออร่าอันน่าเกรงขามดุจสายรุ้งเย่เทียนข้าจะรอดูคนของพวกเจ้าว่าพวกเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆได้อย่างไรไปชนะแล้ว ตกลง เป็นไปได้อย่างไรนี่คือศาสตราเซียนเกตได้ถึงพ่ายแพ้ต่อจบได้นี่มันคืออะไรกันนี่เรียกได้ว่าเป็นศาสตราเซียนด้วยซ้ำหรือคนเก่งของเขาในหมู่บ้านของพวกเรายังดูถูกกระยาแบบนี้เลยเจ้าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ข้าบำเพ็ญเพียรอย่างยากลำบากมา30 ปีเพื่อบรรลุขอบเขตฝันหวานข้าจะสามารถถูกเอาชนะได้อย่างง่ายดายด้วยเจ้าที่แตกหักได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ดีถือเครื่องมือทำหน้าพวกเขาชนะปรมาจารย์2 คนที่ต่อกันนี่เป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้หรือไม่ว่าเท้าผู้นี้ประมาณทิศไปสิ่งที่พวกเขาถืออยู่ไม่ใช่ของธรรมดาแต่เป็นศาสตราเต่าที่อยู่เหนือศาสตราเซียนศาสตราเต่าศาสตราวินก็หายากใน Film โลก was นี้อยู่แล้ว translated and และศาสตราเซียนก็ narrated หา by ยากยิ่งกว่า M. ในมือ Media. ศาสตราเต่านั่นคือศาสตราวิเศษในตำนานหาได้ยากยิ่งในรอบล้านปีสำนักนอนราของเขามีศาสตราเต่าถึง2 ชิ้นจริง ให้ข้าบอกเจ้าไว้เลย ในบรรดาคนกลุ่มนี้ มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่มีสายตาฉิบแหลมสำนักนอนรากของข้ามีของพวกนี้มากมาย ก็แค่ศาสตราเต่าเท่านั้นแหละ นั่นคือขีดจำกัดของศาสตราเวทแต่มันไม่ใช่ขีดจำกัดของสำนักนอนรากของข้าถูกต้อง ตอนนี้จงคุกเข่าลงอย่างเชื่อฟัง และเรียกข้าว่าท่านปรมาจารย์บรรพบุรุษและบางทีหากข้าอารมณ์ดีข้าอาจจะรับเจ้าเป็นศิษย์และมอบให้เจ้าสักชิ้น ๆยิ่งโซแย่ที่สุดอีเทียนเจ้าแค่ได้รับความรุ่งโรจน์จากศาสตราเต่านั่นคือเหตุผลที่เจ้าเอาชนะปรมาจารย์ทั้ง2 คนนั้นได้ในขณะที่พวกเขาไม่ทันระวังตัวหากเราพูดถึงความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงศิษย์สำนักของเจ้าพวกนั้นมีค่าอะไรกัน อย่าดีแต่พูด หากเจ้าคิดว่าสำนักนอนรากของเราเป็นขยะก็จงก้าวออกมาและท้าทายเราสำนักนอนรากของเราจะอยู่กับเจ้าจนถึงที่สุด ผมนั่นคือ ถูกต้องสำนักของเราแย่มาก ท่านไม่กล้าแม้แต่จะท้าทายขี้ขลาดตาขาวจริง เรื่องของผู้บัมพันธ์นี้จะสามารถใช้ความกล้าหาญนี้มาวัดมันได้อย่างไร ประธานเฉียว ก่อตั้งบริษัทล้มละลายเข้าสู่สำนักเซียนไม่กล้าฝึกฝน เจ้าคงจะไม่กลัวที่จะสูญเสียสำนักชิงหยุนทั้งหมดให้แก่เราใช่ไหม ยี่เทียนเจ้าสำนักชิงยุนของข้ามีหลักฐานที่ลึกซึ้งคนอย่างเจ้ายังหันเพลนะสำนักชิงยุนของข้าจะดำเนินการข้าจะทำเองข้าไม่เชื่อสำนักนอนราของเจ้าทุกคนเป็นปรมาจารย์ทุกคนเป็นเทพเซียนทุกคนสามารถครอบครอง จังจวบปรมาจารย์พิษกูจากแดนตะวันตก ศาสตราเต่าได้ยอดเยี่ยมผู้นี้คือปรมาจารย์พิษกูจากดินแดนตะวันตกตอนหน้าเขากลเม็ดเล็กๆน้อยๆของเจ้าทั้งหมดล้วนได้ประโยชน์เขาแค่รอให้พิษออกฤทธิ์แล้วตายไปซะถูกควบคุมโดยหนอนคู่ให้กลายเป็นศพเดินได้ ๆ พิษปูพี่อีเทียน เช่นนั้นมันคือแมลงมากมายหรือไม่ได้ลิงกลัวแล้ว ตัวแล้วเช่นนั้นก็ดีข้าจะท้าเจ้า เจ้าท้าทายข้าอย่างนั้นหรือ ถูกต้องข้าจะท้าเจ้ากล้ารับคำท้าหรือไม่ ไม่ได้ ไม่มีทาง The film was ข้ากลัวพวกนั้นที่สุด พวกงูแมลงและอะไรทำนองนั้น narrated by M. ข้าสู้เขาไม่ได้ ไม่ข้ากลัว ตัวแล้วหรืออย่าบอกนะว่าสำนักนอนราของเจ้ากำลังจะยอมแพ้ ใครบอกว่าเราไม่กล้าที่จะรับคำท้าสิทธิ์น้องของข้าผู้นี้ การเอาชนะอนารยชนแดนตะวันตกผู้นี้ มันก็แค่เรื่องง่าย เช่นนั้นข้าจะรอ
ดูว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้อย่างไร พี่อีเทียน เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ไม่ได้ ข้ากลัวจริงๆนะ ข้ากลัว ไม่เป็นไร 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 แน่นอนว่าไม่เป็นไร แค่การโจมตีเบาๆในไม่ช้า เจ้าจะไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้ว ยี่เทียน เจ้าช่างเหี้ยมโหดนักคู่รักวัยเด็กที่งดงามเช่นนี้เจ้ากำลังพักนางออกไปตายหรือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะตาย หลิงเจ้าขึ้นไปเลย ทำตามที่ข้าเคย สอนเจ้าไว้ ตกลง ลุยเลย เอาเลย ลุยเลย ดูอ่อนแอเช่นนี้และขี้กลาดเช่นนี้ข้าเกรงว่าเพียงกระบวนท่าเดียวเขาจะทำให้เจ้าหวาดกลัวจนสิ้นสติในเมื่อเจ้ากลัวนอนคุกมากขนาดนี้เช่นนั้นก็อย่าโทษท่า อย่าคุกเข่า เหมือนคุกลิงกินใจอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ ข้ารู้ว่าหลิงมีกายภาพพิเศษ ฝึกเพียงครึ่งเดียวแต่ผลลัพธ์2 เท่า ข้าไม่คาดคิดเลยว่า ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน นางจะสามารถสังหารในทันที ปรมาจารย์ที่จุดสูงสุดของขั้นกลั่นสุญญตาได้ พลังนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง ไม่ใช่ข้า พี่อีเทียน พวกแมลงเหล่านั้นน่ากลัวเกินไป พวกมันทำให้หลิงกลัวมาก The film was translated and narrated by M Media. เป็นไปได้อย่างไร สำนักนอนลาบนี้เพิ่งก่อตั้งเมื่อไม่กี่วันก่อนไม่ใช่หรือ มันจะมีได้อย่างไร พลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ และมีปรมาจารย์มากมายเช่นนี้ เป็นเช่นนี้นี่เองเด็กคนนี้ดูซื่อสัตย์และทำตามหน้าที่แต่แท้จริงแล้วจะเลยอย่างยิ่งเขาซ่อนแผนการลับมากมายขนาดนี้เขาแซงทำเป็นหมูเพื่อกินเสือเขาต้องการให้พวกเราติดกับดักของเขา ข้าทำหรือ ท่านอาจารย์ท่านหมายความว่าอย่างไร2-3 คนนี้เท่าแก่ที่ดูไม่โดดเด่นแท้จริงแล้วพวกเขาคือปรมาจารย์ในหมู่ปรมาจารย์ของสำนักนอนราบบางทีพวกเขาอาจจะเป็นบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสำนักด้วยซ้ เจ้าหมายความว่า เขาจงใจแซงทำเป็นไม่รู้ เพื่อให้พวกเราประมาท คิดว่าในสำนักของพวกเขา มีปรมาจารย์บำเพ็ญเซียนอยู่ทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าท้าทายพวกเขา ำทำได้ดีมากยี่เทียนที่จริงแล้วคิดขึ้นมาได้แทนการอันตรายเช่นนี้เย่เทียนเจ้าคิดว่าการใช้บรรพบุรุษเขาแก่ของสำนักให้ออกโรงก่อนจะสามารถปกป้องเจ้าได้อย่างสมบูรณ์หรือฟันไปเถอะต่อไปอาวุโสผู้นี้จะขอท้าเจ้าเย่เทียน เจ้าไม่สามารถเอาชนะ ผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอที่สุดของสำนักเราได้ด้วยซ้ำ เจ้าไม่มีค่าพอที่จะท้าทายข้า เป็นไปตามคาดเย่เทียนเจ้าเพียงต้องการใช้บรรพบุรุษเขาแก่ของสำนักมาแซนทำเป็นสิทธิ์ใหม่เพื่อกับเลยพวกเราไปมิฉะนั้นเหตุใดเจ้าจึงไม่กล้าประลองกับข้า ข้ากำลังให้เกียรติเจ้าอยู่ เจ้าก็แก่มากแล้ว หากเจ้าแพ้ข้า เจ้าคงจะอับอายมาก เจ้าคงจะเสียหน้าอย่างที่สุด เย่เทียนเจ้ายังพลาดดูหมิ่นข้าอีกหรือ ข้าจะไม่เพียงแค่ดูถูกเจ้า ข้าจะดูถูก ทุกสำนักในร้อยสำนักเซียนของเจ้าด้วย ล้วนเป็นขยะ ยิงโซ่เจ้าเด็กน้อยเจ้าช่างยิงโซ่เกินไปจริงๆวันนี้ข้าจะต้องสั่งสอนเจ้า ข้าชอบเหลือเกิน เจ้าแบบนี้แหละที่รู้สึกรำคาญข้า แต่ทำอะไรข้าไม่ได้ เจ้าหนูอย่าได้โอหังวันนี้ข้าจะขอประลองกับเจ้า
ในวิชา The การหอ film เหินด้ว was ยกระบี่ translated and Châu Clara narrated cầm Paris by Mike. M Media. การเหาะเหินด้วยกระบี่หรืออีเทียน แต่พวกเรายังไม่เคย ฝึกฝนวิชากระบี่มาก่อนเลย พวกเราควรทำอย่างไรดี ไอ้เท่าแก่คนนี้ เขาช่างไร้ยังอายจริง ๆ เขารู้ชัดว่าพวกเราไม่มีกระบี่ แต่เขาก็ยังยืนกรานที่จะแข่งขัน ถูกต้องและนี่คืออะไรกันสำนักบำเพ็ญผู้ยิ่งใหญ่หรือรังแกสำนักไม่ของเราทำไรอย่างอายจริง ถูกต้องเลย เจ้ากำลังรังแกคนซื่อสัตย์เท่านั้น ๆถูกต้องเจ้าถูกต้องพวกเจ้าชาวไรอย่างอายจริงๆพวกเจ้าทั้งหมดเป็นพวกชาวบ้านนอกที่อยากใครจริงๆเย่เทียนพวกเราจะใช้การชุมนุมพลังไปจุดเริ่มต้นวันรอบหนึ่งครั้งและใครก็ตามที่กลับมาถึงที่นี่ก่อนผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะหากเจ้าไม่กล้าที่จะรับคำท้าก็ชมมอบหมู่บ้านเทพิงมาซาด มีอะไรต้องกลัว ข้ารับคำท้า เจ้าไม่มีแม้แต่กระบี่เซียน ข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะแข่งขันได้อย่างไรในวันนี้ เจ้าจะเอาอะไรมาแข่ง ข้าไม่มีกระบี่ตาจริง ๆ แต่ข้าคิดถึงศาสตราเวทที่เหมาะสมเป็นพิเศษได้แล้ว ข้าจะใช้สิ่งนี้ เพื่อประลองการเหินกระบี่กับเจ้า พี่อีเทียน ยี่เทียนเจ้าคิดจะใช้รถสามล้อพังๆเพื่อหอบเป็นด้วยกระบี่หรือเจ้าเสียสติไปแล้วหรือไงใครๆก็รู้ว่าสำหรับการหอบเหินเดินอากาศด้วยกระบี่อาวุธวิญญาณที่จำเป็นต้องใช้จะต้องเบาบางและกระทัดรัดโดยวิธีนี้มันจะสามารถลดแรงต้านของลมได้และเพิ่มความเร็วอีเทียนในการแข่งขันที่ทุกวินาทีมีความหมายนี้เจ้ากับวางแผนที่จะใช้รถสามล้อพังๆเข้าร่วมการแข่งขันอย่างนั้นหรือสติสตังค์ของเจ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่ายี่เทียนข้าขอแนะนำให้เจ้ายังคงรีบคุกเข่าขอโทษและยอมรับความพ่ายแพ้อย่าทำให้เสียเวลาของเรา ใช่แล้วอีเทียน เจ้าใช้รถ3 ล้อไฟฟ้าพังตอ มาใช้ในการเหินกระบี่หรือ เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไง คนอื่นคงจะแข่งครบ10 รอบแล้ว และเจ้าอาจจะยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำ ข้ารู้ว่าศาสตราจิตวิญญาณของข้ามันเทอะทะแต่มันไม่ใช่เพื่อให้ข้าให้เกียรติตระกูลสำนักเซียนของเจ้าบ้างหรือ มิฉะนั้นหากเจ้าแพ้ราบคาบเกินไป และเขาฆ่าตัวตายเพราะความอับอาย นั่นจะไม่เป็นบาปใหญ่สำหรับข้าหรือ เจ้าดีข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะจัดการอย่างไรในภายหลังเมื่อเจ้าอวดไว้มากมายแต่ทำไม่ได้จริง พี่อีเทียน ท่านมีความมั่นใจหรือไม่ การใช้ยานพาหนะขนาดใหญ่เช่นนี้ รถ3 ล้อ เมื่อเทียบกับการเหาะเหินด้วยกระบี่ของพวกเขา พวกเราจะต้องแพ้อย่างแน่นอน แม้แต่เจ้าก็ยังไม่เชื่อข้า ข้าไม่รู้ ข้าเชื่อใจพี่อีเทียนที่สุด พี่อีเทียนบอกว่าเจ้าทำได้ เช่นนั้นเจ้าก็ทำได้ นั่นแหละถึงจะสมกับเป็นเจ้า ไม่ต้องกังวล แม้ว่าชายชราผู้นี้จะห่อจนอาเจียนเป็นเลือด เขาก็ยังตามพวกเราไม่ทันอยู่ดี อีเทียนเจ้าจังไม่รู้จักประมาณตนเสียจริงเจ้ายังกล้าที่จะดูหมิ่นพวกเราแม้ในตอนนี้เจ้าสำนักชิงยุนผู้นี้เจ้ากำลังหาที่ตาย ข้าดูถูกเจ้าสำนักของเจ้าได้อย่างไร ข้ากำลังดูถูกร้อยสำนักเซียนต่างหาก ข้าตอนนี้ข้ายังใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบอยู่ไม่ใช่หรือ เจ้าช่าง ยิงโส ไม่รู้ฟ้าส่งแผ่นดินทำเสียจริง และปฐพี บังอาจนัก ถึงที่สุด เจ้าสำนักเขาพูดประโยชน์ของข้าไปหมดแล้ว นี่ไม่ใช่ข้าที่พูด พวกผู้บำเพ็ญเพียรอย่างพวกเจ้า คำศัพท์ที่พวกเจ้ามีแค่นี้เองหรือ คำพูดของพวกเจ้าขาดแคลนถึงขนาดนี้เลยหรือ แม้แต่ผู้ชมก็ยังเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้แล้ว ใช่ไหมล่ะ ยี่เทียนข้าเห็นว่าเจ้าแค่มีไหวพริบเท่านั้น อีเทียนเจ้ารู้ไหม ว่าทำไมข้าถึงทิ้งเจ้าไปในตอนนั้น ก็เพราะว่า แน่นอนว่ามันเป็นเพราะเจ้ามันน่ารังเกียจ หากไม่ใช่เพราะธรรมชาติอันน่ารังเกียจของเจ้า เจ้าจะเต็มใจเป็นอนุพันยาคนที่3หรือ และถึงกับเป็นภรรยาน้อยของเฉียวซ่งเฉิงด้วยซ้ำ เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร ข้าไม่ใช่คนที่3 ขออภัยดูเหมือนข้าจะพูดผิดไป เจ้าไม่ได้เป็นอนุพันยาคนที่3จริงๆ บางทีเจ้าอาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับ4 5 6หรือ7ด้วยซ้ำ เจ้าควรจะเป็นแบบนี้ ไม่สิเดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นบางทีอาจจะเป็นคนนี้ เขากำลังเรียกข้าว่าคนเจ้าชู้ ข้าพูดถูกพอได้แล้ว วันนี้เราจะตัดสินผู้ชนะและผู้แพ้หากเจ้าแพ้เจ้าจะต้องถอนตัวออกจากโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรและมอบหมู่บ้านเทพิงมา The film was translated and narrated by เอาล่ะ M Media. ในเมื่อพวกเจ้าจงใจหาเรื่องตาย เช่นนั้นข้าก็จะไม่ยั้งมือ ลิงไปกันเถอะ ขึ้นรถ
ตกลง หลิงในที่สุดพวกเราก็ได้ออกมาข้างนอกสักทีข้าอยากจะพาเจ้าไปสัมผัสทิวทัศน์ทั่วโลก ตกลง ข้าไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม เจ้ากำลังขี่รถ3 ล้อไฟฟ้าพังตอ แล้วอยากจะเอามาเทียบกับการเหินกระบี่หรือ ลืมไปได้เลย แถมเจ้ายังอยากจะบรรทุกคนไปด้วยอีกหรือ แล้วไงล่ะข้าแค่อยากจะพาหลิงไปดู ว่าชายชราผู้นี้จะนำความอับอายมาสู่ตัวเองได้อย่างไร ยิงโซลไม่ว่าตอนนี้เจ้าจะยิงโซลเพียงใดความพ่ายแพ้ของเจ้าในภายหลังก็จะน่าสมเพชเพียงนั้น ข้าคิดว่าพวกเจ้าต่างหากที่จะแพ้ในภายหลังไม่ใช่หรือทำไมพวกเจ้าไม่ยอมจำนนแต่โดยดีเสียตอนนี้ข้าคิดว่าพวกเจ้าอาจจะยังรักษาหน้าไว้ได้บ้าง เอาล่ะหยุดพูดไร้สาระได้แล้วมาเริ่มกันดูเข้าข้าแทบรอไม่ไหวที่จะชนะหมู่บ้านเทพิงของเจ้า3 2 1 ไปเลย ไปแค่นี้เองหรือ เจ้าอยากจะชนะด้วยแค่นี้หรือ ให้ข้าบอกเจ้าอาจารย์ของเราหอบกลับมาแล้วแต่เจ้ายังไม่ทันออกจากลันเจฮาวาเลยด้วยซ้ เจ้าสำนักของพวกเรา ท่านคงไม่ปล่อยให้พวกเรา ถูกคาดออกจริงๆใช่ไหม เจ้าขยะเจ้าบินไม่ได้ด้วยซ้ำใช่ไหม อีเทียนข้าขอแนะนำเจ้าว่า การคุกเข่าขอความเมตตาตอนนี้ไม่น่าอับอายหรอก ยอมแพ้ซะ จะรีบไปไหนข้าแค่ปล่อยให้เขาบินไปที่นานไห่ก่อนเขาก็ยังคงไม่ชนะอยู่ดี ำอีเทียนเจ้ายังคงดูแลอยู่ที่นี่พร้อมตายอยู่แค่หน้าประตูเจ้าแล้วอีเทียนอยู่ไหน ทำไมเขาถึงหายไป อย่างที่คาดไว้เขายังคงเป็นแค่เด็กวันฮะเมื่อเทียบกับอาวุโสผู้นี้แล้วข้าได้เปรียบเขา เขาครับ รถ3 ล้อไฟฟ้าขึ้นไปจริงๆ ข้าบอกพวกเจ้าตั้งนานแล้ว ว่าอย่าประมาทเจ้าสำนักของพวกเราเป็นอันขาด ถูกต้องแล้วเจ้าสำนักของเราแข็งแกร่งมาก ชายชราผู้นั้นนำหน้าไปเพียง3 วินาทีเท่านั้นบางทีในไม่ช้าเจ้าสำนักของเราก็จะชนะคิดไปเองแม้จะเป็นเพียง3 วินาทีแต่สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรแล้วมันเพียงพอที่จะเดินทางไปได้ไกลนับพันลี้ข้าเกรงว่าตอนนี้เจ้าสำนักคงจะถึงเส้นชัยแล้วอีเทียนจะต้องพายันแน่นอนถึงแม้เขาจะสามารถขี่รถ3 ล้อไฟฟ้าขึ้นไปข้างบนได้แล้วไม่เล่าความเร็วคือสิ่งสำคัญ ใช่แล้วข้าจะบอกให้ อีเทียนเขาจะต้องแพ้อย่างแน่นอน ข้าขอแนะนำทุกคนจากสำนักนอนลาบ ให้คุกเข่าและขอโทษเดี๋ยวนี้ แม้แต่เงาของอีเทียนก็ยังมองไม่เห็นดูเหมือนว่าการแข่งขันครั้งนี้ชายชราผู้นี้จะเป็นผู้ชนะท่านอาจารย์ยอดเยี่ยมท่านอาจารย์กำลังจะชนะแล้ว เจ้าสำนักสู่ เจ้าสำนักสู่ พวกเราได้พบกันอีกครั้งเร็วขนาดนี้เลยหรือ เจ้าสำนักสู่ท่านใช้เวลานานมากในการบินมาที่นี่ท่านไม่เก่งในการต่อสู้อาวุธเต๋าของท่านก็ใช้ไม่ได้การห่อเหินด้วยกระบี่ยังอ่อนแอขนาดนี้เลยหรือ พวกเจ้าทั้งหมดข้ากลัวว่าพวกเจ้าจะตามไม่ทันข้าจึงใช้พลังเพียง30%เท่านั้นเมื่อข้าใช้50%ข้าเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่เห็นแม้แต่เงาของข้าพวกเจ้าจะไม่เห็นแม้แต่ เป็นเช่นนั้นหรือ แสงทองจงปรากฏด้วยพุ่มและปกป้องร่างกายของข้าพุ่มไปข้าไม่เชื่อว่าอีเทียนที่ขับผ่านอาณาจักรชนีจะยังสามารถทำข้าทัน เจ้าสำนักสู่พวกเราพบกันอีกครั้งเร็วขนาดนี้เลยนี่คงไม่ใช่ The ขีด film จำกัด was ความเร็วของท่านใช่ไหม translated and สำนักชิงหยุน narrated ของ by ท่าน M Media. ไม่ได้เก่งทั้งด้านบนและด้านล่าง มันจะมีจุดอ่อนอยู่ทุกคนแห่งได้อย่างไร แสงทองจงปรากฏด้วยเร็วปกป้องร่างกายของข้าย้อนระยะทางให้เหลือเพียงคืบเร่งด่วนทำปัญญาพุ่งไปอาวุโสผู้นี้ได้แสดงพลังวิญญาณทั้งหมดออกมาแล้วข้าไม่เชื่อไอเด็กอีเทียนนั้นเพิ่งบำเพ็ญเพียรในเพียงไม่กี่วัน
ในแง่ของพลังวิญญาณอลึกซึ้งมันจะเทียบกับข้าได้หรือ เจ้าสำนักซูท่านเหนื่อยแล้วใช่หรือไม่ทำไมท่านไม่ขึ้นรถไปพักผ่อนสักหน่อยละพวกเราจะไปส่งท่าน อะไรนะ ท่าน ถูกต้องแล้ว เจ้าสำนักสู่ขึ้นรถ พวกเราจะพาเจ้าไปนั่งรถเล่น มิฉะนั้นหากเจ้าแพ้มากเกินไป เจ้าจะเสียหน้าไปทั้งหมด เจ้าสำนักสู่เช่นนั้นพวกเราจะไปก่อนนะ ลาก่อน ข้ากลับมาแล้ว เจ้าสำนัก เจ้าสำนัก เจ้ากลับมาแล้ว รถ3 ล้อพังต่อ อีเทียน ยี่เทียนเฮข้าว่าเจ้าคงหรือเปล่า นี่เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นไปไม่ได้เลยจริง อย่างไร ท่านคงจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับว่าท่านแพ้ใช่ไหม เจ้าช่างไร้ยางอายเกินไปแล้วกฎการแข่งขันถูกกำหนดโดยเจ้า วิธีการแข่งขันก็ถูกเลือกโดยเจ้าเช่นกัน ดูสิ ตอนนี้เจ้ากำลังจะถอนตัวแล้วหรือ ๆกำลังรังแกพวกเจ้าบัญญัติพวกเราหรือท่านช่างเกิดไปจริงๆถูกต้อง นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร ไปรังแกหมู่บ้านของเรา ทุกคนอย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งโกรธเลยสำนักบำเพ็ญเพียรเหล่านี้ เป็นแบบนี้มาโดยตลอด วันนี้ถือโอกาสนี้ข้าจะสอนบทเรียนให้พวกเจ้าอีกครั้ง และบอกพวกเจ้าว่ามันหมายถึงอะไร การคืนคำการพูดอย่างไม่ระมัดระวังและเป็นเท็จความหมายของการเป็นเดรัจฉานในคราบมนุษย์ศีลธรรมเสื่อมทราม ข้าไม่เชื่อ ท่านอาจารย์ของข้าได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของขั้นข้ามมาตภายแล้ว ไอ้คนไร้ค่าที่ไม่มีการบำเพ็ญเพียรเลยแม้แต่น้อยยังเจ้าจะสามารถแซงหน้าท่านอาจารย์ของข้าได้อย่างไร ด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรของเจ้า เจ้าไม่สามารถแยกแยะความแข็งแกร่งที่แท้จริงของข้าได้ด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นการชนะหรือแพ้ เจ้าจะรู้เมื่ออาจารย์ของเจ้ากลับมา เข้าไปข้างในแล้วรอเถิด The film was translated and narrated by M Media. พูดถึงปีศาจก็มา เจ้าสำนักซูครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว ท่านเพิ่งจะลงมาตอนนี้เอง ทักษะการบินของท่านไม่ค่อยดีเลย และทักษะการลงจอดของท่านก็ไม่ค่อยดีเช่นกัน หลิงถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องตำหนิเจ้าเล็กน้อย แม้ว่าเจ้าสำนักสู่และกลุ่มของเขา จะไม่น่าเชื่อถือ และขาดศีลธรรม แต่พวกเราต้องมีความศิวิไลซ์และสุภาพ ข้าขออภัยเจ้าสำนัก ข้าผิดไปแล้ว สำนักชิงหยุนของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะมีข้อบกพร่องไปทุกที่ และไม่เหมาะสำหรับการบำเพ็ญเพียร แต่ข้าก็ไม่สามารถดูถูกเพื่อนผู้บำเพ็ญเพียรได้ นั่นแหละถึงจะดี คำตำหนิของข้าไม่ได้ไร้ประโยชน์ สำนักชิงหยุนแห่งนี้ ท้ายที่สุดก็เป็นสำนักใหญ่ที่บำเพ็ญเพียรมานับร้อยปี แม้การบำเพ็ญเสี้ยนของพวกเขาจะไม่ดีนัก แต่พวกเราก็ต้องเคารพผู้อาวุโสในการบำเพ็ญเสี้ยนด้วย โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเจ้าสำนักหลิงรู้ถึงความผิดพลาดของข้า เจ้า พวกเจ้าทั้งหมด เจ้าสำนักสู่ผู้นี้ ข้าก็มีบางคำจะพูดกับท่าน ครั้งหน้าท่านควรเลือก โครงการที่ท่านถนัด มิฉะนั้นการแพ้ราบคาบก็อับอายเกินไป ถูกต้องเลย พวกเจ้าทั้งหมดช่างเกินไปแล้ว ท่านอาจารย์เด็กคนนี้เอาชนะท่านได้จริงหรือ นี่เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้อย่างไร เขาเร็วกว่าอาวุโสผู้นี้ เล็กน้อยเท่านั้นอย่างไรก็ตามพาหนะที่อยู่ใต้ร่างของเขา ไม่ใช่รถ3 ล้อธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะอาวุโสผู้นี้ประมาทศัตรูเท่านั้น พวกเขาไม่ได้บอกหรือว่า เจ้าถึงจุดสูงสุดของการข้ามภัยพิบัติแล้วหรือ The film ยี่ was เทียนผู้นี้ translated เขาเพิ่งเริ่มบำเพ็ญ and เพียรไม่ใช่หรือ narrated by M อีเทียน Media. ผู้นี้เขาใช้วิธีอะไร เป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ได้บำเพ็ญเพียรถึงจุดสูงสุดของการแปลงร่างเป็นเทพ ไม่เชื่อหรือ หากท่านไม่เชื่อท่านก็สามารถท้าทายพวกเราต่อไปได้ อย่างไรก็ตามก่อนที่จะท้าทาย ท่านจะต้องมอบตราประทับอำนาจของสำนักท่าน และกลายเป็นเมืองขึ้นของสำนักนอนราบของข้า เจ้า บังอาจ
ตราประทับแห่งอำนาจนี้คือสมบัติที่สำนักของเราก่อตั้งขึ้นมาพวกเราจะมอบมันให้ง่ายๆได้อย่างไร ถูกต้องนั่นคือหลักฐานของสำนักเราหากเรามอบมันให้แก่เจ้ายังไงได้สำนักสวินเทียนของข้าพวกเราจะไม่ถูกคนนอกเยอะเย้ยหรอกหรือถูกต้องแล้วเพื่อการแข่งขันทีมครั้งเดียวเจ้าต้องการผนวก3สำนักใหญ่ของเราเลยหรือยีเทียนเจ้าไม่โลภเกินไปหน่อยหรือก ฎถูกกำหนดโดยเจ้าก่อนหน้านี้ หากเจ้าแพ้เจ้าจะต้องมอบตราประทับอำนาจของสำนักนั้นให้แก่พวกเรา หากพวกเราแพ้พวกเราจะต้องมอบหมู่บ้านให้ผิงทำไมเจ้าถึงไม่รักษาคำพูด พวกคนเมือง พวกเจ้าไม่รักษาคำพูดได้อย่างไร ไรอย่างอายจริง ถูกต้องเจ้าพูดอะไรนี่สู้ไม่ได้และตอนนี้เจ้าก็เริ่มไรเหตุผลแล้ว พวกเจ้าทุกคนแต่มันเป็นเพียงของแต่ละคนก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่น่าเหลือเกิน ใครบอกว่าพวกเราได้เหตุผลหรือไม่เคารพข้อตกลงเห็นได้ชัดว่าเจ้าต่างหากที่ใช้กลอุบายเพื่อเอาชนะการแข่งขัน ครั้งหนึ่งคือการโกง2 ครั้งคือการหลอกลวงแต่3 หรือ 4 ครั้งก็ยังคงเป็นการหลอกลวงอยู่หรือ หากไม่ใช่เพราะเจ้าแซงทำเป็นอ่อนแอเพื่อซุ่มโจมตีโดยใช้อดีตปรมาจารย์ของสำนักเจ้ามาต่อสู้กับสิทธิธรรมดาของเราเจ้าจะสามารถเอาชนะการแข่งขันได้อย่างไรหากเจ้าไม่ใช่กลอุบายเล็กน้อยเหล่านี้เจ้าจะเป็นอะไรได้อีกเจ้าพ่ายแพ้ต่อสำนักชิงยุนของเราไปแล้ว เอาล่ะถ้าอย่างนั้นข้าจะเมตตาและให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง The film was translated สิทธิสำนักของเรา and narrated by M. เจ้าเลือกใคร Media. ก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ ข้ากำลังท้าทายเจ้าอยู่หรือ ถูกต้องเจ้าไม่เย่อหยิ่งและอวดดีมากไปหน่อยหรือที่คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมากและดูถูกสำนักนอนราของเรา ครั้งสุดท้ายที่ข้าจำได้แค่ชายชราธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถทำให้พลังของข้าลดลงไปได้ถึง 50%ถ้าข้าขึ้นไปข้าจะไม่ถูกทุบตีใช่ไหม เป็นอะไรไป หรือว่าตอนนี้เจ้ากลัวแล้ว ก่อนหน้านี้สิทธิ์พี่ไม่ได้ท้าทายสำนักของเราหรือ ในเมื่อเจ้ากลัว เช่นนั้นข้าจะเลือกคนที่อ่อนแอที่สุดให้เจ้า เป็นอย่างไรบ้าง ใครบอกว่าข้าตัวข้าแค่กำลังมองดูคนเหล่านี้เพื่อดูว่าใครคู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้า ถ้าอย่างนั้นก็เลือกให้ดี ต้องแน่ใจว่าเลือกเป้าหมายที่ง่ายนะ ใครบอกว่าข้าต้องการเลือกเป้าหมายที่ง่ายข้าต้องการเลือกคนที่มีความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันข้าต้องการใช้พลังบำเพ็ญเพียรของข้าเพื่อเอาชนะเขาอยังมีเกียรติมีใครที่ไม่กลัวความตายบ้างไหมและกล้าที่จะท้าทายข้าถ้าเจ้ามีความกล้าเขาก้าวออกมาเอาล่ะในเมื่อพวกเจ้าไม่มีใครกลัวความตายเช่นนั้น The ก็อย่า film มา was โทษข้า translated and narrated by M. Media. คุณป้าคนนั้นคือเจ้าถ้าเจ้ามีความสามารถก็ออกมาแล้วขึ้นมาเหตุใดเจ้าถึงทำหน้าตาที่ดุดันเช่นนี้เจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้หรือด้วยระดับพลังบำเพ็ญเทียนของเจ้าข้าจะไม่ยอมให้เจ้าชกได้แม้แต่หมัดเดียวคุณป้าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ๆ ข้าเป็นแค่ชาวนาคนหนึ่ง นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นไปได้ไหมว่าสิทธิพี่ก็ถูกหญิงชราผู้นี้ทุบตีแบบนี้ด้วยแค่หญิงชราคนใดก็ตามที่ออกมาก็มีพลังที่ประมาทไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ต้องเป็นน้าคนนั้นแน่ๆ ที่ฉวยโอกาสตอนที่สิทธิ์พี่ไม่ทันระวัง แล้วโจมตีเขา สิทธิ์พี่ก็ไม่ทันระวังด้วย จึงตกหลุมพรางของนาง ถูกต้องเลยดูแรงเพียงเท่านี้มันไม่มีอะไรเลยอ่อนแอเกินไป ถ้าข้าใช้กำลังเพิ่มขึ้นอีกหน่อยจะเป็นอย่างไร เจ้ายังสามารถใช้แรงได้มากกว่านี้หรือมัดนั้นเกือบจะสลายพลังบำเพ็ญเพียรทั้งหมดของข้าคุณป้าคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน หากพวกเจ้ารู้สึกว่ากำลังไม่พอ พวกเราก็สามารถใช้กำลังเพิ่มขึ้นอีกหน่อยได้ จังคือแม้ว่าเจ้าจะใช้แรงมากกว่านี้เจ้าก็ไม่สามารถทำอันตรายข้าได้แม้แต่น้อยด้วยระดับพลังบำเพ็ญเพียรของเจ้าไม่ควรขึ้นมาเลยด้วยซ้ำพยายามเจ้าควรกลับไปทำไรทำนาเสีย พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน พวกเจ้าช่างเป็น ถ้าเจ้าชนะไม่ได้ก็แค่พูดออกมา พวกเราจะไม่คิดว่าเจ้าขายหน้า ใครบอกว่าข้าเอาชนะไม่ได้ข้าแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นการต่อสู้ที่สูสีกัน คู่ต่อสู้ที่สูสีกัน
ดูเหมือนจะยากไปหน่อย อย่างไรก็ตามสำนักนอนรากของเรา หาคนที่มีความแข็งแกร่งเท่าเจ้าไม่ได้อ่อนแอเกินไป เจ้าเฮ้เจ้าเทเจ้า The film was คนที่สู้แมนตา translated and ถ้าเจ้ามีความกล้า narrated ก็ by ขึ้นมาสู้ M Media. เจ้าต้องการท้าทายข้าหรือการมีกล้ามเนื้อนั้นไร้ประโยชน์พลังบำเพ็ญเพียรมันเน้นย้ำถึงอะไรระดับพลังบำเพ็ญเพียรดูร่างกายของเจ้าทั้งหมดสิกล้ามเนื้อที่ตายแล้วเห็นได้ชัดว่าเจ้าได้มันมาจากการกินยาเม็ดเจ้าไม่มีความแข็งแกร่งที่แท้จริง ข้ามีความแข็งแกร่งหรือไม่ เจ้าจะรู้ถ้าได้ลอง เจ้าจะสู้หรือไม่สู้ มันค่อนข้างน่าเบื่อ เจ้าเอาแต่เลือกแล้วเลือกอีก แต่จนถึงตอนนี้เจ้าก็ยังเลือกคนที่สามารถต่อสู้ได้ไม่เจอเลย เอาอย่างนี้ไหม ข้าจะเลือกให้เจ้าเอง โกเซิง ท่านเจ้าสำนัก โกเซิง ท่านเจ้าสำนัก เจ้าจะต้องสู้กับเขาในรอบนี้ ว่าอย่างไร เอาละ ดีเทียนเจ้าพูดแบบนี้หากเจ้าแพ้เจ้าจะคืนคำไม่ได้ ไม่ต้องกังวล ไม่เหมือนพวกสารเลวหน้าไหว้หลังหลอกอย่างพวกเจ้า ข้าแตกต่างออกไป คำพูดของสุภาพบุรุษมีค่าดุจม้า4 ตัวตามไม่ทัน อย่างไรก็ตามหากเจ้าแพ้อีกครั้งในคราวนี้ เจ้าก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วใช่ไหม เตรียมตัวมอบหมู่บ้านเททิ้งได้เลย The film was translated เจ้าเด็กน้อยคนนี้ดูอายุ and แค่6 หรือ 7 narrated ขวบเท่า by นั้น M Media. แม้ว่าเขาจะเริ่มบำเพ็ญเพียรทำใจในเขาก็เพิ่งจะผ่านไปเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น ส่วนข้าบำเพ็ญเพียรมานานกว่า 20 ปีแล้วข้าจะสามารถแพ้ให้กับเจ้าเด็กน้อยได้อย่างไร ไป ได้ ขอให้โชคดี พร้อมแล้ว เจ้าหนูอย่าโทษข้าเลยโทษเจ้าสนะของเจ้าที่ไร้หัวใจที่ส่งเด็กอย่างเจ้ามาท้าทายข้าฝ่ามือปฐมกาลท่านเจ้าสำนัก ข้าไม่ได้ใช้กำลังมากเลยนะ นี่เป็นไปไม่ได้ หลังจากการท้าทายครั้งล่าสุดข้ากินแกนทองคำไป10 เม็ดติดต่อกันข้าได้บรรลุถึงขั้นจิตวิญญาณไร้กำเนิดแล้วข้าจะสามารถแพ้ให้กับแม้แต่เจ้าเด็กน้อยได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้ได้บรรลุถึงขั้นจิตวิญญาณแรกเริ่มแล้ว เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่คนธรรมดาที่บำเพ็ญเพียรมา10 ปีอาจจะยังไม่เข้าสู่ขั้นเริ่มต้นด้วยซ้ำเขาเพิ่งจะทอดท่าอ่อนหากเขาไปถึงขั้นกำเนิดวิญญาณได้ The นั้น film จะ was ไม่เป็นการตบหน้าพวกเราผู้บำเพ็ญ translated เพียรหรอก and หรือ narrated by M Media. และ10 ปีทุกเด็กคนนี้เอาชนะได้อย่างไร เด็กธรรมดาคนหนึ่งสามารถชนะผู้เชี่ยวชาญระดับกำเนิดวิญญาณได้ง่ายเขาอายุเท่าไรกัน ถึงมีพลังขนาดนี้ ดูเหมือนว่าสำนักนอนรากของเขา พวกชายชราที่อายุเกินครึ่งศตวรรษเหล่านั้น จะต้องน่าเกรงขามยิ่งกว่านี้อีก ดูเหมือนว่าหมู่บ้านเทพิงแห่งนี้เป็นดินแดนสมบัติแห่งหงจุ้ยอย่างแท้จริงสำหรับการบำเพ็ญเพียรให้ผล2 เท่าด้วยความพยายามครึ่งเดียวจริงๆมิฉะนั้นแล้วจะอธิบายได้อย่างไรว่าเด็กเล็กๆคนหนึ่งมีขอบเขตกำเนิดวิญญาณ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ข้ากินแกนทองคำที่เจ้าสำนักมอบให้ ข้าก็กลายเป็นแบบนี้ แกนทองคำแค่แกนทองคำเดียวทำให้ใครบางคนเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นกำเนิดวิญญาณได้หรือข้าไม่เชื่อ ตอนนี้มีใครอีกบ้างที่ต้องการท้าทายต่อ เจ้าสำนัก ข้าเขาแล้วข้าเขาแล้วดูทุกคนสิข้าเขาแล้วอีเทียนเจ้ามีอะไรน่าภูมิใจนักหนาในที่สุดแล้วเจ้าก็ยังไม่ตาย
ด้วยมือของข้าหรอกหรือ เป็นไปได้อย่างไร เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าหลังของข้าคัน เจ้าจงใจมาเกาให้ข้าโดยเฉพาะเลยหรือ ระดับการบำเพ็ญเพียรที่แท้จริงของเจ้าคืออะไรเหตุใดเจ้าจึงสามารถโดยที่ไม่มีการป้องกันใดๆยังคงต้านทานการโจมตีเต็มกำลังของข้าได้ ระดับการบำเพ็ญเพียรของข้า เจ้าไม่มีค่าพอที่จะรู้ สิ่งที่เจ้าต้องรู้ก็คือ แม้แต่การโจมตีสุดกำลังของเจ้า ก็ไม่สามารถทำอันตรายข้าได้แม้แต่น้อย ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วย อีเทียน เจ้าข้าเขาไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญสำนักเซียน สามารถพ่ายแพ้ได้แต่ข้าไม่ได้ หากเจ้าข้าเขา นั้นจะเป็นการยั่วยุสำนักเซียนที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งของเรา สำนักเซียนอันยิ่งใหญ่ของพวกเจ้า ถึงได้บ่มเพาะศิษย์ประเภทนี้ขยะที่รู้แต่การลอบโจมตีเท่านั้นหรือ Film was ในเมื่อพวกเจ้าไม่สั่ง translated สอนเขา and narrated by M. Media. เช่นนั้นข้าจะสั่งสอนเขาแทนพวกเจ้าเอง นี่40 ล้านของข้า อีเทียน เมื่อสำนักเซียนโปรเจ้าจะรับผลที่ตามมาไม่ไหว ข้าอยากจะเห็น ว่าข้าจะทนพวกมันไม่ได้อย่างไร โอกาสดีความสนใจของเขาถูกดึงดูดโดยท่านเจ้าสำนักสู้การโจมตีถึงใจของข้าในฐานะผู้เชี่ยวชาญขั้นมหายานจะต้องเอาชีวิตสุนัขของเขาไปได้อย่างแน่นอน มีอีกคนมาตายแล้ว กระบี่ของข้า พอได้แล้วข้ารู้ว่าเจ้าชั่วช้าหยุดตะโกน เจ้า เจ้าอะไร ในเมื่อเจ้าต้องการลอบโจมตีข้า การตายด้วยน้ำมือของข้า เจ้าก็ไม่ควรมีข้อตำหนิใดๆใช่หรือไม่ เดี๋ยวก่อน เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม เย่เทียนเมื่อครูพวกเขาผิดเองแต่ในฐานะปรมาจารย์การทำลายล้างคนรุ่นเดียวอย่าสิ้นซากและอาฆาตแค้นเช่นนี้แม้ว่าในอนาคตเจ้าจะได้ขึ้นสู่สวรรค์มันเป็นรอยด่างในประวัติของเจ้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้อาวุโสศิษย์และศิษย์หลานของท่าน ในขณะที่เจ้าสำนักของเราไม่ทันตั้งตัว ได้ลอบโจมตีจากด้านหลัง ตอนนี้กลายเป็นความผิดของพวกเราหรือ เจ้าได้ล่วงเกินสำนักชิงหยุดไปแล้ว ตอนนี้เจ้าตั้งใจที่จะล่วงเกินสำนักสิวยาวของเราด้วยหรือ เช่นนั้นท่านต้องการให้พวกเรายอมรับความพ่ายแพ้เงียบๆนี้หรือ ข้าเพียงต้องการให้เย่เทียนพิจารณาสถานการณ์ของตนเองเกรงว่าเขาจะสร้างศัตรูมากเกินไปและพบว่าตนเองไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย แค่พวกเจ้าทั้งหมด คิดจะมาเป็นศัตรูของข้าหรือ มีใครอีก ทำไมพวกเจ้าไม่เข้ามาพร้อมกันทั้งหมดเลยล่ะ พวกเจ้าคงจะลำบากมาก หลังจากคิดมานานแสนนาน พวกเจ้าคิดได้แค่ลอบโจมตีเท่านั้น จางยุนผู้นี้ ผู้เชี่ยวชาญขั้นมหายาน การโจมตีเต็มกำลังของเขา ไม่สามารถทำให้เขาขยับได้แม้แต่น้อยเลยหรือ อีเทียนแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นแค่คนเลวที่ข้าขับไล่ออกไป เขาเพิ่งบำเพ็ญเพียรได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น The film was นี่ translated เขาจะทรงพลังขนาด and นี้ได้อย่างไร narrated by M. Media. อีเทียนผู้นั้นเมื่อครูขี่รถ3 ล้อไฟฟ้า สามารถไล่ตามทันเจ้าสำนักสู้ที่กำลังบินด้วยกระบี่ของเขา สิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าบางที่ความแข็งแกร่งของเขาได้เข้าข้ามไปแล้วจุดสูงสุดของขั้นข้ามมันตภัยและเขากลายเป็นเซียนทองคำตาหลัวแล้วเซียนทองคำตาหลัวแม้แต่บรรพบุรุษของสำนักเซียนใหญ่ๆของเราจะออกมาจากการเก็บตัว พวกเขาก็จะไม่มีพลังอันมหาศาลเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่าทุกคนในสำนักนอนราบแห่งนี้เป็นเซปราล่า เย่เทียนเจ้าข้าผู้เชี่ยวชาญระดับมหายานของข้ายังไม่ได้เช่นนั้น แม้ว่าชายชราผู้นี้จะทนเจ้าได้ แต่วิธีแห่งสวรรค์จะไม่ยอม วิธีสวรรค์หรือ หากวิธีสวรรค์มีอยู่จริง สิ่งแรกที่มันจะไม่ยอมทน ก็คือกลุ่มคนกลับกรอกพวกวายร้ายที่เสแสร้งทำเป็นคนดีของพวกเจ้า เจ้าช่างพูดจาฉลาดหลักแหลมแม้ว่าเจ้าจะสามารถบรรลุถึงระดับดาวลูชินเสียได้แล้วอย่างไรเล่าสร้างสำนักเซียนที่ยิ่งใหญ่ของเรา ไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างเจ้าจะมาลุ่มกันได้ มหาเซียนทองต้าหลัว เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพื่อเสียวซงเสิงฉันทำแท้งลูกของฉันกับอี้เทียน พวกเขาบอกฉันว่า ฉันพลาดมหาเซียนทองต้าหลัวไป นั่นคือผู้บ่มเพาะเซียนที่สูงสุดห่างจากการขึ้นสู่สวรรค์เพียงก้าวเดียว และแข็งแกร่งที่สุดในโลก คนแบบไหนกันที่ฉันพลาดไปอย่างแท้จริง ไม่ใช่ลิดเลอเจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าเสียใจหรือเช่นนั้นเมื่อก่อนข้าทำเพื่อเจ้า
ซึ่งเป็นเหตุผลที่ข้าพเจ้าลงเกินอีเทียนตอนนี้เมื่อเขาได้รับอำนาจเจ้าเสียใจหรือ แล้วไงถ้าฉันเสียใจ เธอควรดูตัวเองบ้างนะ การบริหารบริษัท หากไม่มีอีเทียน เธอก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้ และตอนนี้แม้แต่ในการบ่มเพาะเธอก็เทียบเขาไม่ได้ ข้าเจ้า เธอหมายความว่าไงนางสารเลว ผม อีเทียน ที่จริงแล้ว ตอนที่ฉันอยู่กับเซียวซงเซิงมันเป็นเพียงการจงใจกระตุ้นเธอเท่านั้น เช่นนั้นหรือ แน่นอนถ้าไม่ใช่เพราะฉัน เธอก็คงไม่กล้าหาญพอ ที่จะกลับบ้านไปบ่มเพาะที่จะสามารถประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ได้ และมีผลงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ งั้นเจ้ากำลังบอกว่าข้าควรขอบคุณเจ้าสินะ สำหรับบุญคุณนี้ เธอแค่ต้องจำมันไว้เอง ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน ตอนนี้เธอจะอยู่ที่ไหน เธอก็คงยังเป็นพนักงานตัวเล็กๆในบริษัทของประธานเสียวทำงานหนักไปตลอดชีวิต เธอคงไม่มีแม้แต่ปัญญาซื้อบ้าน ไม่ต้องพูดถึงการแต่งงาน ความสำเร็จทั้งหมดที่เธอมีในวันนี้ล้วนเป็นเพราะฉันทั้งหมด หลินเล่อช่างพูดจาคล่องแคล่ว บิดเบือนความถูกผิด ฉันพูดอะไรผิดไปหรือ ถ้าฉันไม่เลิกกับเขา เขาจะสามารถทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองได้หรือ ถ้าฉันไม่เลิกกับเขา เขาจะลาออกและกลับบ้านไปบ่มเพาะได้หรือ ถ้าฉันไม่เลิกกับเขา เขาจะสามารถประสบความสำเร็จอย่างที่เขาเป็นอยู่ในวันนี้ได้หรือ เอาล่ะ พูดได้ดี ดี ดี ช่างไร้ยางอายยิ่งนัก ฉันคิดว่าคนที่ไร้ยางอาย คือเธอไม่ใช่หรือ ฉัน ถูกต้อง ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร ฉันแค่ต้องการให้อีเทียน มีแรงกดดันเล็กน้อย เพื่อให้เขาดีขึ้นเท่านั้นเอง ใครจะไปคิดว่าเธอจะฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้ ลินก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าเจ้าเป็นแค่คนหน้าตาดีเท่านั้น วันนี้เจ้าทำให้ข้าเปลี่ยนมุมมองไปอย่างสิ้นเชิงจริง พี่อีเทียน อย่าถูกนางหลอก นางแค่ต้องการทรัพยากรของท่านเท่านั้น นางไม่ได้รักท่านเลยแม้แต่น้อย ตอนที่อีเทียนทำงานหนักราวกับวัวกับมา ฉันก็สามารถควบคุมเขาได้ ตอนนี้เขาบ่มเพาะแล้ว เขาก็ยังคงเป็นสุนัขของฉัน อีเทียน ฉันจะให้โอกาสเธอ ตราบใดที่เธอต้องการกลับมาหาฉัน และมอบทรัพยากรการบ่มเพาะทั้งหมดของเธอ ให้กับฉัน ฉันก็ยังยินดี ๆ สตรีเช่นเจ้า แค่เจ้าแต่ต้องตัวข้าก็รู้สึกโชคร้ายแล้ว ข้าจะปล่อยให้เจ้ามาอยู่กับข้าอีกได้อย่างไร เมื่อกี้เธอไม่ได้บอกว่าฉันเป็น ข้าแค่คิดว่าเจ้าช่างพูดเก่งเหลือเกิน สามารถเปลี่ยนดำให้เป็นขาวได้ สามารถทำให้เรื่องเลวร้ายฟังดูดีได้ เธอ ข้ารู้แล้ว อีเทียนจะไม่เชื่อเจ้าหรอก เห็นไหม ตอนนี้เจ้าเสียใจแล้วใช่หรือไม่ สายเกินไปแล้ว ใครบอกว่าฉันเสียใจ อีเทียนนะเขาได้ล่วงเกิน3 สำนักเซียนใหญ่ไปแล้ว เขาคงอยู่ได้ไม่นานหรอก ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาอาศัยแค่หมู่บ้านไทผิง ดินแดนสมบัติฮอวงจุ้ยแห่งนี้ เพียงแค่นั้นในเวลาอันสั้น เขาจึงได้รับความแข็งแกร่งเช่นนี้ ก็เท่านั้นเอง ถ้าเป็นคนอื่น พวกเขาก็คงจะแข็งแกร่งกว่านี้เท่านั้น เจ้า ใส่หัวไปซะเจ้าขยะถูกต้องเลย ถ้าข้ามีทรัพยากรแบบอยู่กับเจ้า ข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่าเจ้าอย่างแน่นอน การบำเพ็ญเสี้ยนนี้ไร้ประโยชน์ ข้าเห็นว่าการโอ้อวดของเจ้า นั้นไม่มีใครเทียบได้จริง อีเทียน เจ้ากล้ายั่วโมโหเกียวทงอีกหรือ ไม่ใช่เรื่องของเจ้า ๆ แล้วถ้าข้าดูถูกเขาเล่า เจ้าสำนักจิงหยุนของพวกเจ้า ข้าก็จะดูถูกเขาเช่นกัน เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้อวดดีขนาดนี้ สำนักจิงยุนของข้าคือสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใต้ฟ้า และเจ้าสำนักทรงคุณธรรมและเป็นที่เคารพอย่างสูง การดูหมิ่นด้วยวาจาของเจ้า เป็นการไม่เคารพสำนักเซียน ถ้าเห็นว่าไม่ใช่ก็เร็ว เจ้าจะต้องได้รับความพิโรธจากวิธีแห่งสวรรค์ โลกนี้ให้ความเคารพต่อความแข็งแกร่งเสมอมา หากความแข็งแกร่งของเจ้าไม่เพียงพอ อย่ามาพูดเรื่องความเป็นผู้อาวุโสกับข้า หรือความแก่ชรากระโถนจากราชวงศ์ชิงใบนี้ มันก็ยังคงใช้สำหรับปัสสาวะอยู่ไม่ใช่หรือ เจ้า เจ้าอะไร ในวัยชราเช่นนี้ การบำเพ็ญเพียรเพิ่งถึงจุดการข้ามภัยพิบัติ แล้วเจ้ายังกล้ามาตะโกนที่นี่อีกหรือ อีเทียน ข้าจะสู้กับเจ้าจนตาย จนตาย เมื่อครู่เขายังระวังตัวอยู่ ตอนนี้เขาฆ่าคนไป2 คนที่ต่อกันแล้ว และกำลังรู้สึกภูมิใจ หากข้าลบโจมตีตอนนี้ ข้าจะต้องชนะในการโจมตีเดียวอย่างแน่นอน มือของข้า ข้าแค่พูดว่า พวกเจ้าเลือกสถานที่ที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรือ แม้แต่หนูยังเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร วันนี้ข้าจะเมตตา และช่วยพวกเจ้าจัดการกับหนูพวกนี้ อีเทียนคุณเหล่านี้พ่ายแพ้ต่อเจ้าไปแล้ว เจ้าจำเป็นต้องกำจัดพวกเขาให้สิ้นซากเลยหรือ
ใจของเจ้าช่างโหดเหี้ยมยิ่งนักวันนี้พวกเราจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ไม่ได้ เช่นนั้นก็มาท้าทายสำนักนอนราบของข้าดูสิ ผม เมื่อครู่พวกเจ้าคิดจะโจมตีใช่หรือไม่ เอาล่ะ ไม่ถูกต้อง เป็นพวกเจ้าเอง วันนี้อากาศดีจริง ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าทุกคน เป็นครั้งสุดท้ายคุกเข่าขอโทษเดี๋ยวนี้ และสาบานตน ว่าจะไม่ย่างกรายเข้าสู่หมู่บ้านไทผิงของข้าอีก มิฉะนั้น100สำนักเซียน จะกลายเป็นของสำนักนอนราบของข้าแต่เพียงผู้เดียว ๆอีเทียน The Don't film you was come could be loud? translated and narrated by M Media. 3. เจ้าคิดว่าการทำเช่นนี้จะทำให้พวกเราคุกเข่าขอความเมตตาได้หรือ 2. ฟันไปเถอะ 1. พลังปรามิญญามหาศาลเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่าอีเทียนเพิ่งจะยังมือไว้ แม้ว่าพวกเราจะรวบรวมพลังของ3สำนักของเราก็ยากที่จะต้านทานพวกเขาลง พวกเราผิดไปแล้วก่อนหน้านี้ พวกเราจะไม่กล้าทำอีก ถูกต้องแล้ว พวกเราจะกลับไปบำเพ็ญเทียนด้วยตนเอง และจะไม่รบกวนอีกต่อไปสำนักนอนราบอีเทียน Temple นี่ข้าตาบอดมองไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของท่านโปรดอย่าถือโทษโกรธข้าเลยทั้งหมดเป็นเพราะผู้หญิงคนนี้ เป็นความผิดของนางทั้งหมดนางกล้ามายุยวนข้ามิฉะนั้นต่อให้ท่านให้ความกล้าข้ามาเป็นร้อยข้าก็ไม่กล้าชุ่มสิ่งคนของท่าน เฉียวซงเฉิงนี่คุณเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย เช่นนั้นการที่เจ้าอยู่กับข้าก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นของข้าหรอกหรือและเพื่ออิทธิพลของข้าใช่ไหมเมื่อก่อนเจ้าทำตัวแย่ข้าไม่หยุดหย่อนมิฉะนั้นข้าจะไล่ยีเทียนออกได้อย่างไรให้ข้าบอกเจ้าบริษัทปัจจุบันของข้าตอนนี้ประสบความสูญเสียที่ประเมินข้าไม่ได้เกือบจะล้มละลายแล้ว เฉียวซงเฉิง ตอนนี้นายมีเรื่องแล้ว นายกำลังโยนความผิดทั้งหมดและเรื่องแย่ต่อทั้งหมดมาให้ฉันคนเดียวใช่ไหม นายคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน เป็นคนดีคนงามนั้นเหรอ อีตัวเน่า ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ตอนนั้นเธอรู้อยู่แล้วแท้ๆว่าฉันมีคู่มั่นอยู่แล้ว เธอยังซื้อรถซื้อบ้านซื้อกระเป๋าให้ฉัน แล้วก็พูดจาหวานล้อมฉันถึงได้นอกใจและทรยศยี่เถียน และพลาดโอกาสได้คนที่มีอนาคตไกล ข้ายกทั้งหมดนั้นให้สุนัขไปแล้ว ข้ายกมันทั้งหมดให้สุนัขไปแล้ว พอได้แล้ว นั่นอีเทียนถ้าเจ้าต้องการผู้หญิงคนนี้ก็รีบพาเธอไปซะ อีเทียน ตราบใดที่เจ้ายังเต็มใจ ที่จะอยู่กับข้า ตราบใดที่เจ้าเต็มใจจะสอนการบำเพ็ญเพียรให้ข้าก็ยินดีจะให้โอกาสนี้แก่เจ้า ข้าไม่ใช่ลานทิ้งขยะ ข้าไม่รับขยะทุกประเภทเข้ามา เจ้า แกพูดถูก แกช่างมีไหวพริบจริง เอาล่ะข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าทุกคน เป็นครั้งสุดท้าย นับจากนี้ไปหากใครกล้าเข้ามารบกวน ความสงบสุขของหมู่บ้านไทผิง จะถูกประหารโดยไม่มีการละเว้น ใช่ ไปกันเถอะ ไป ๆ ไป กลับไปที่หมู่บ้านของเราและฝึกฝนต่อไป